ลานประหารเหตุใดข้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ท่านแม่ทัพชูหยุนเกอนางค่ะลูกของเราท่านต้องฆ่านางบุตรสาวอัครมหาบดีชูหยุนเกอมีจิตใจที่หิมโหดนางสังหารบุตรของแม่ทัพนางถูกตัดสินประหารชีวิตในทันทีข้าทะลุมิติมาเจ้าของร่างเดิมช่างโชคร้ายนักอุตส่าห์ช่วยทำคลอดให้คนอื่นแต่กลับต้องมาถูกตัดสินประหารชีวิตถึงเวลาเที่ยงแล้วดำเนินการประหารท่านอ๋องหม่อมฉันบริสุทธิ์หม่อมฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าคนร้ายตัวจริงคือคนอื่นชูหยุนเกิดพระบัญชาของฮ่องเต้มิอาจฝ่าฝืนเจ้าบอกว่าเจ้าบริสุทธิ์งั้นหรือใครจะพิสูจน์ได้หม่อมฉันมีหลักฐานยืนยันหลักฐานเล่าขอท่านอ๋องโปรดประทานโอกาสให้หม่อมฉันได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยเถิดหากหม่อมฉันไม่สามารถพิสูจน์ได้หม่อมฉันยินดีให้ลากคอทั้งตระกูลมารับโทษข้าได้ยินมาว่าตระกูลชูทอดทิ้งนางไปแล้วนางคงจะทำทุกอย่างแล้วตอนนี้เกรงว่านางอาจจะลากทั้งตระกูลชูให้พินาศไปด้วยเรื่องราวมาถึงขั้นนี้แล้วเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าท่านอ๋องเป็นเพราะฮูหยินหยุนนางหลอกลวงทุกคนด้วยการแซงว่าตั้งครรภ์เกรงว่าหม่อมฉันจะเปิดโปงนางจึงได้วางแผนใส่ร้ายหม่อมฉันแทนนั่นมันใส่ร้ายกันชัดโดดชูหยุนเกอไม่เพียงแต่เจ้าจะฆ่าลูกของข้าแต่เจ้ายังใส่ร้ายว่าข้าไม่เคยตั้งครรภ์อีกท่านจะบอกว่าที่ข้าอมท้องมา10 เดือนเป็นเรื่องหลอกลวงงั้นหรือแต่หม่อมฉันมีหลักฐานพิสูจน์ว่าท่านไม่เคยตั้งครรภ์มาก่อนท่านแม่ทัพวันที่หม่อมฉันมาถึงจวนหลังจากตรวจดูฮูหยินหยุนหม่อมฉันก็พบว่านางแอบกินยาชนิดหนึ่งมาเป็นเวลานานใครก็ตามที่กินยานี้เข้าไปจะแสดงอาการชีพจรเหมือนคนตั้งครรภ์ภรรยาของข้าตั้งครรภ์มาได้10 เดือนเจ้าคิดหรือว่าข้าจะไม่รู้แล้วนั่นเกี่ยวอะไรด้วยท่านไม่เคยได้ยินหรือว่าคดีฆาตกรรมมักจะกระทำโดยคนที่รู้จักคุ้นเคยกันดีโอหังท่านแม่ทัพท่านอาจไม่รู้แต่มียาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเหรียญมาผู้ใดที่กินยานี้ต่อเนื่องเป็นเวลานานจะมีกลิ่นหญ้าจางๆในเลือดหากจะพิสูจน์ว่าฮูหยินหยุนได้กินยานี้หรือไม่เพียงแค่ต้องเจาะนิ้วของนางแล้วดมกลิ่นเลือดท่านก็จะรู้ความจริงชูหยุนเกอข้าเพิ่งจะคลอดลูกยากจนตกเลือดแทบตายและเจ้ายังต้องการเลือดของข้าอีกหรือจิตใจของเจ้ามันช่างอำมหิตนักท่านแม่ทัพสิ่งที่หม่อมฉันกล่าวไปมีจุดใดไม่ถูกต้องหรือท่านแม่ทัพไม่ใช่ฟังข้าก่อนต้องเป็นฝีมือของชู่หยุนเกอตอนที่นางทำคลอดให้ข้านางต้องเล่นตุกติกกับข้าแน่หากฮูหยินหยุนรู้สึกว่าหม่อมฉันเล่นตุกติกในระหว่างทำคลอดเช่นนั้นหม่อมฉันก็ยังมีวิธีอื่นที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนท่านแม่ทัพชาวบ้านทั่วไปเวลาจะพิสูจน์สายเลือดมักจะใช้วิธีพิสูจน์ด้วยเลือดหม่อมฉันคาดว่าร่างของทารกคงยังไม่ได้ถูกจัดการไปใช่หรือไม่แต่ทารกเสียชีวิตแล้วเลือดก็จับตัวเป็นก้อนไปแล้ววิธีพิสูจน์ด้วยเลือดจึงใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปทว่าตัวหม่อมฉันชูหยุนเกอยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะพิสูจน์เรื่องนี้การพิสูจน์จากกระดูกผู้จาเหลวไหลข้าไม่เคยได้ยินเรื่องการพิสูจน์กระดูกอะไรนั่นมาก่อนนั่นเป็นเพราะท่านไม่รู้เรื่องหากท่านไม่เชื่อหม่อมฉันก็จงถามท่านอ๋องเถิดพระองค์ย่อมต้องทราบดีข้ารู้จักวิธีนี้อยู่พอดีท่านแม่ทัพลูกของข้าตายแล้วสู้หยุนเกอยังจะมาดูหมิ่นร่างไร้วิญญาณของเขาอีกข้าไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไปฮูหยินเอาหวินทำตัวเช่นนี้
หรือว่าเจ้ามีชนะ The ปิดหลัง film อยู่ was translated and narrated ท่าน by อ๋องจิว M Media. ข้าไม่ทราบว่าข้าไปล่วงเกินท่านอ๋องจิ๋วเมื่อใด ท่านถึงได้ ปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ ไปนำศพมาที่นี่รับทราบท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพนำศพมาถึงแล้วเปิดชูยุนเกอพิสูจน์ให้ข้าเห็นสิ ประธานอภัย ท่านแม่ทัพดูนี่ เลือดหยดนี้ไม่รวมตัวกัน เซนยุนนี่มันหมายความว่าอย่างไร ท่านแม่ทัพ เรามีความรักต่อกันมาหลายปี หรือเป็นเพราะว่า ท่านกลับเชื่อคำพูดลมตอแรงของคนนอก มากกว่าคำพูดของข้า ข้าแต่งงานมานานกว่า10 ปี และไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ยุนจะตั้งครรภ์หากสิ่งที่ชูยุนเกอพูดไม่ใช่เรื่องจริงข้าจะไม่เป็นการทำลายความยุติธรรมต่อยุนหรอกหรือ ท่านแม่ทัพ การที่สตรีผู้นี้เคยคลอดลูกหรือไม่ มีผลอย่างมากต่อรูปคดี หากท่านกังวลว่าหยุนเกอจะใส่ร้ายนาง ท่านก็สามารถให้แม่นมในวัง มาตรวจดูหูหยินหยุนได้ ไปที่วัง แล้วทูลขอให้ฝ่าบาททรงมอทันเยมา ท่านแม่ทัพหมอทำแย่มาถึงแล้วตรวจสอบนาง คุมตัวนางไป ท่านแม่ทัพแย่แล้วผู้หญิงพราวถูกลอบสังหารพะยะค่ะภรรยาของข้า นางจะตายได้อย่างไร ตอนนี้หลักฐานไม่มีเหลือแล้ว นั่นไม่ทำให้หม่อมฉันตกอยู่ในอันตรายหรอกหรือ ชูยุนเกยเจ้าข้าภรรยาของข้า ข้าจะเอาชีวิตเจ้ามาสังเวย ท่านแม่ทัพใจเย็นก่อน The film was translated and narrated by ท่านแม่ M ทัพหม่อมฉัน Media. สามารถชนสูตรศพได้ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหม่อมฉัน อย่าเสียชีวิตจากการถูกโจมตีเพียงครั้งเดียว บาดแผลนั้นสะอาดมาก นี่พิสูจน์ว่านางไม่ได้ขัดขืนก่อนตาย นางมีรอยยิ้มบนใบหน้า นี่พิสูจน์ว่านางกำลังพูดคุยกับคนร้ายก่อนจะสิ้นใจ จากจุดนี้สรุปได้ว่า คนร้ายเป็นคนที่นางรู้จักดี เจ้าเป็นหมอชนสูตรศพด้วยงั้นหรือ อย่างไรก็ตาม หม่อมฉันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชจากศตวรรษที่ 21 ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชชื่อดัง คนร้ายน่าจะยังหนีไปได้ไม่ไกล ท่านอ๋องสามารถสั่งให้คนตรวจค้นบริเวณนี้ได้เลยเพคะ จากตำแหน่งของบาดแผล หม่อมฉันสามารถสรุปได้ว่า คนร้ายเป็นคนถนัดซ้าย ไปตรวจสอบดู พูดมาเหตุใดเจ้าถึงฆ่าเชนยุนท่านแม่ทัพข้าถูกใส่ร้าย ข้าถูกใส่ร้าย แล้วคราบเลือดที่ติดอยู่ บนแขนเสื้อของเจ้าเล่า นั่นมันสายเลือดของข้าเอง เจ้ากำลังโกหก บนร่างกายเจ้าไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย แต่แขนเสื้อกลับเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด ยิ่งไปกว่านั้นดูตรงนี้สิ ข้างศพของฮูหยินอวิน รอยเท้าที่คนร้ายทิ้งไว้ ไม่ใช่รอยเดียวกับโคลนสีดำ บนรองเท้าของเจ้าหรอกหรือ เจ้าคือคนร้าย พูดมา ใครเป็นคนสั่งให้เจ้าทำเช่นนี้ จะพูดหรือไม่พูด จะพูดหรือไม่พูด พูดมา พูดมา เจ้ากล้าล้อเล่นกับข้าอย่างนั้นหรือข้าจะทำให้เจ้าอยากตายไปสิเดี๋ยวนี้ เรื่องนี้ ต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง กับชูหลัวเยี่ยน ชูหยุนเกอ ท่านอ๋อง วันนี้เจ้าบังอาจยั่วยุแม่ทัพประจินเขาจ้องจะเอาชีวิตเจ้า
านอ๋องจิ๋วช่วยหม่อมฉันด้วย เหตุใดข้าต้องช่วยเจ้า เพราะข้าสามารถถอนพิษในร่างกายของท่านได้ ชูยุนเกอ เอาวินเกอร์ตามข้ามา บอกข้ามา เจ้าล่วงรู้ได้อย่างไรว่าข้าถูกพิษ ข้าศึกษาวิชาแพทย์มาตั้งแต่ยังเยาว์และได้ค้นคว้าเรื่องพิสมาพอสมควรกลิ่นของผงพิษที่อยู่บนตัวท่านข้าจำได้ในทันที ชูหยุนเกอ ขอพระทัยท่านอ๋องที่ทรงสังเกตเห็น และช่วยกู้คืนชื่อเสียงให้หม่อมฉัน หม่อมฉันจะตอบแทนบุญคุณนี้อย่างแน่นอน เจ้าจะตอบแทนอย่างไร ภายในขีดความสามารถของหม่อมฉัน หม่อมฉันขอสัญญาว่าจะทำตามคำขอของท่าน3 ประการ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าก็จะไม่ลังเล ดี The ข้าจะ film จำเอา was ไว้ translated and ส่วนเรื่องพิษ narrated ของ by ท่าน M Media. ข้าจะให้คำตอบที่น่าพอใจแก่ท่าน ภายใน3 วัน ลูกสาวเป็นอยู่เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง ชูจุนอัครมหาบดีแห่งอาณาจักรหลิง เจ้าถึงกับพลาดเอาชีวิตของทุกคนในช่วยอัครมหาปีไปเสียน หวังผู้หญินหวังภรรยาของแม่ทัพจู สิ่งที่เจ้าทำลงไปนั้น เกินกว่าเหตุไปมากนัก ข้าแม้แต่อยากจะเอ่ยปากขอความเมตตาให้เจ้ายังทำไม่ได้เลย ถูกต้องแล้วพี่หญิง ท่านทำเรื่องเลวทรามเช่นนี้ลงไปได้ ชูล่วเหยียนบุตรสาวรองของแม่ทัพจู ท่านพอจะให้อภัยท่านได้อย่างไร ข้ามันโหดเหี้ยม หากไม่ใช่พระเจ้าและหูหยินอวิน ร่วมมือกันวางแผนกำจัดข้า ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร เจ้าใส่ความข้าได้อย่างไร ข้าใส่ร้ายเจ้า งั้นบอกข้ามาสิ ว่าเหตุใดปิ่นปักผมของเจ้า ถึงไปอยู่ที่เกิดเหตุ ย่าหวินเกอ หากเจ้าชอบปิ่นของอวีเจ้าก็เพียงแค่บอกท่านแม่ย่อมต้องยอมให้เย้ามอบให้เจ้าอยู่แล้ว แต่เหตุใดจะต้องไปขโมยมันมาด้วย พี่หญิง ข้ารู้ว่าท่านไม่เคยชอบข้า แต่ท่านก็ไม่ควรขโมยปิ่นปากผมของข้า เพื่อมาใส่ความข้า ท่านกำลังจะฆ่าข้า หวังหากจะมีความไม่พอใจต่อท่านแม่ เจ้าก็ควรบอกท่านแม่โดยตรง การกระทำต่ออวีเช่นนี้ เท่ากับเจ้ากำลังใช้มีดแทงหัวใจของท่านแม่ ปิ่นเล่มนั้นชูหลัวเย่นนำไปทิ้งไว้ ในห้องของหูหยินอวินอย่างชัดเจน นังคนเลวข้าไม่เคยคิดเลยว่า เจ้าจะใจคอโหดเหี้ยมได้เพียงนี้ ข้าไม่ได้ใส่ร้ายนาง ทุกคำที่ข้าพูดคือความจริง เจ้ายังจะกล้าถึงอีกหรือ นางงูพิษเจ้าไม่คู่ควรกับการเป็นลูกสาวของข้า ท่านพ่อ ต่อให้ท่านลำเอียง ท่านก็ไม่ควรลำเอียงถึงเพียงนี้ ลูกก็เป็นลูกสาวของท่านเช่นกัน พอได้แล้ว นับจากวันนี้ไป เจ้าจงอยู่ในเรื่องของเจ้า และห้ามยังไกลออกมาอีก ท่านพ่อท่านหมายความว่าอย่างไร หมายความว่านับแต่นี้ไป เจ้าต้องอยู่แต่ในเรื่องของเจ้า และไม่อนุญาตให้ก้าวเท้าออกมาข้างนอกแม้แต่ก้าวเดียว ท่านพ่อ ลูกเป็นหมอหลวงประจำสำนักหมอหลวง ลูกจะออกไปข้างนอกไม่ได้เลยหรือ ท่านไม่ต้องกังวลไปหรอกพี่หญิง ท่านพ่อได้กราบทูลห้องได้แล้ว ให้ถอดถอนตำแหน่งของท่าน และให้ข้ารับตำแหน่งแทนท่าน ท่านพ่อ ท่านทำเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าไม่มีความละอายใจ เขาอย่าได้ไปโทษผู้อื่นกลับไปสำนึกผิดในสิ่งที่เจ้าทำลงไปเสีย หากข้าไม่ออกคำสั่ง เจ้าห้ามก้าวเท้าออกจากเรือนแห่งนี้เด็ดขาด ท่านพ่อ ตำแหน่งหมอหลวงนี้ ลูกได้มาด้วยความสามารถของลูกเอง ลูกมีสิทธิ์อะไร ที่จะต้องมอบมันให้กับชูหลัวเยี่ยน The film was translated เจ้ายินพลาดขัด and คำสั่งข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก narrated หรือ by M Media. ทหารไปเอาไม้บอยตามกฎประจำตระกูลมา ในเมื่อเจ้าไม่ยอมฟังข้าก็จะบอยเจ้าจนกว่าจะสำเร็จ ท่านอัครมหาเสนาบดีย่าหวินเกอ รอดชีวิตมาได้ ก็ต้องแลกด้วยชีวิตคนทั้งจวนอัครมหาเสนาบดี หากท่านโกรธเคือง ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับนางจนบาดเจ็บมิใช่ว่าคนทั้งจวนของเรา ต้องอยู่อย่างหวาดผวาไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะนางหรอกหรือ ถูกต้องแล้วท่านพ่อ ชีวิตของพี่หญิง นั้นได้มาโดยญาติ ท่านห้ามตีให้ถึงตายเด็ดขาด ชูยุนเกอชีวิตของเจ้าช่างล้ำค่านะถึงขนาดต้องให้คนทั้งชวนต้องมารับผิดชอบแทน ท่านพ่อลูกบอกท่านแล้ว ลูกกำลังช่วยตัวเองอยู่ และมันจะไม่ทำให้จวนอัครมหาบดีต้องเดือดร้อน วันนี้ข้าจะต้องบอยเจ้าให้ตายท่านอัครมหาบดีองค์รัชทายาทเสด็จมาพบท่าน องค์รัชทายาทคู่มั่นของเจ้าของร่างเดิม
เขามาเพื่อขอร้อง แทนตัวข้าหรือ พะยะค่ะองค์รัชทายาทเชิญประทับก่อนพะยะค่ะ หลิงจือลูกองค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรหลิง พะยะค่ะองค์รัชทายาทวันนี้เหตุใดจึงเสด็จมาที่ชวนของข้าได้เล่าพะยะค่ะวันนี้ข้ามาเพื่อทอนมัน ท่านอ๋อง ท่านคิดดีแล้วหรือ ข้าไม่มีใจให้องค์รัชทายาทผู้นี้ แต่เจ้าของร่างเดิมกลับรักมั่นในตัวเขา หากการมั่นหมายถูกยกเลิกจริง ๆ เจ้าของร่างเดิมคงต้องใจสลาย ข้าตัดสินใจไว้นานแล้วพะยะค่ะองค์รัชทายาทเกี่ยวกับการมั่นหมายครั้งนี้ วันนี้ข้ามา เพื่อรับคุณนิวเราเป็นภรรยา สองคนนี้ คงแอบคบหากันมานานแล้ว มีเพียงเจ้าของร่างเดิมที่โง่งม จนไม่เคยสังเกตเห็น เหตุการณ์ในวันนี้ ข้าเกรงว่าคนพวกนี้ คงวางแผนไว้ทั้งหมดแล้ว ดีชูยุนเกอรีบนำพายมันออกมา แล้วคืนให้องค์รัชทายาทเสีย ชูยุนเกอนี่คือของพระราชทานจากฝ่าบาทเจ้าพลาดได้อย่างไร ถึงได้ทำตกพื้นอย่างไม่ใส่ใจเช่นนี้ นี่เป็นความคิดอุกชะกันที่อาจนำภัยมาสู่ตระกูลของเจ้าทั้งตระกูลใครก็ได้ลากตัวนางออกไป แล้วบอยให้ตายด้วยไม้บอย ท่านพ่อ ท่านจะตีลูกจนตาย เพียงเพราะหยกจี้ชิ้นเดียวหรือ ลูกไม่ใช่ ลูกสาวของท่านหรือ เพื่อรักษาชีวิตตนเอง ถึงกับนำชีวิตของทุกคน ในจวนแห่งนี้ไปเสี่ยง และบัดนี้เจ้ายังทำของพระราชทานจะห้องเต้ตกลงพื้นอีก วันนี้ข้าจะพดุงความยุติธรรมและกำจัดคนในครอบครัวกำจัดเจ้า ลูกสาวผู้ไร้ความกตัญญูและทรยศ ชูหยุนเกอ เจ้ามองเห็นชัดแล้วหรือยัง ว่าคนพวกนี้มีท่าแท้เป็นเช่นไร นี่คือคนที่เจ้าเรียกว่าครอบครัว ลากตัวนางออกไปแล้วบอยให้ตาย หยุด ถวายพระพรแทนองค์จิว ไม่ทราบว่าแทนองค์จิว มีธุระอันใดที่จวนของข้าหรือพะยะค่ะ มีแขกคนสำคัญในจวนของข้าล้มป่วยลง ข้าจึงมาเชิญชูหยุนเกิดไปรักษา ไม่นึกเลยว่าเมื่อมาถึง ข้าจะเห็นท่านอัครมหาบดีกำลังใช้อำนาจเพื่อลงโทษหมอหลวงของข้า ลูกสาวของข้าชูยุนเกอ นางทำประโยชน์ที่ฝ่าบาทพระราชทานให้ตกลงบนพื้นข้าไม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษนางหรือ ชูหยุนเกิดคือพระชายาที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งด้วยพระองค์เอง อีกทั้งนางยังเป็นหมอหลวง ท่านกล้าดียังไง ถึงได้ใช้อำนาจส่วนตัวลงโทษและทำร้ายนางตามอำเภอใจ เราองค์รัชทายาทมาที่นี่วันนี้เพื่อถอนมันนางไม่ใช่อีกต่อไปพระชายารัชทายาทนางจงใจทำประโยชน์พระราชทานตกลงบนพื้นเพื่อขัดขวางไม่ให้ข้าถอนมัน ท่านอ๋อง นั่นเป็นของพระราชทานจากฝ่าบาท การที่ชู่หยุ่นเกิดทำเช่นนี้ ถือเป็นการลบหลู่พระเกียรติยศอย่างร้ายแรง รวมไปถึงท่านพ่อด้วย ชูหยุนเกิดคือพระชายาที่ฝ่าบาททรงมีพระราชโองการแต่งตั้ง ท่านได้ทูลขอพระราชานุญาตจากฝ่าบาทเพื่อยกเลิกการมั่นหมายนี้แล้วหรือยัง การแต่งงานของข้าเป็นเรื่องที่ข้าตัดสินใจเอง ข้าชูหยุนเกอ วันนี้ ขอประกาศยกเลิกการมั่นหมายกับองค์รัชทายาท นับแต่นี้ไปเราต่างคนต่างไป และไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก ท่านคิดเรื่องนี้ดีแล้วหรือชูหยุนเกิด ใครจะไปอยากได้คนชั่วช้าที่ไร้ความจริงใจเช่นเขา เช่นเขาหรือ ถ้าเช่นนั้น ไปกับข้าที่จวนของข้าเพื่อรักษาคน ใช่ ท่านอ๋อง ไม่ใช่ท่านหรือ ที่บอกว่าท่านสามารถถอนพิษให้ข้าได้ เริ่มกันเลยเถิด เหตุที่ท่านอ๋องพาหม่อมฉันมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อรับรองแขกคนสำคัญ แต่เพื่อรักษาพิษของตัวท่านเองใช่หรือไม่ ท่านอ๋องท่านต้องทราบ ว่าพิษได้ซึมลึกเข้าสู่อวัยวะภายในแล้ว และเวลาของท่านกำลังจะหมดลง ว่าอย่างไร หม่อมฉันไม่มีวิธีถอนพิษนี้ ท่านกล้าปั่นหัวข้าหรือ หม่อมฉันมีวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยให้ท่านอ๋องมีชีวิตอยู่ต่อได้อีก2 ปี แต่ต้องแลกมาด้วยราคาที่ต้องจ่าย ต้องการสิ่งใด หม่อมฉันสามารถขับพิษในร่างกายของท่าน ให้ลงไปอยู่ที่ขาทั้ง2 ข้าง
ซึ่งจะช่วยให้ท่านอ๋องปลอดภัยไปได้2 ปี 2 ปี The film was translated เท่า and นี้ก็พอ narrated by M Media. เริ่มได้ ท่านอ๋อง การฝังเข็มนี้ห้ามหยุดชะงักกลางคัน มิฉะนั้นลมปราณและเลือดจะตีกลับ ทำให้ถึงแก่ความตายด้วยพิษ ท่านพร้อมหรือไม่ วางใจเถอะจวนของข้าไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะเข้ามาก็ได้ แล้วกุญแจจากศพนั่น ไปอยู่กับหลิงจิวเซียวได้อย่างไร ชูหยุนเกอ ช่วยเขาคือสิ่งสำคัญที่สุด หลิงจิวเซียว ท่านเป็นอย่างไรบ้าง หลิงจิวเซียว ไม่นับพิษกำเริบแล้ว ชูยุนเกอบลังนะเจ้ากล้าได้อย่างไรถึงพยายามสังหารท่านอ๋องทหารจับนางไว้ ปล่อยข้านะ ข้าไม่ได้คิดจะทำร้ายท่านอ๋อง ข้ากำลังจะช่วยเขา เจ้าเห็นข้าเป็นคนโง่หรืออย่างไร ช่วยคนโดยที่มีสันอยู่ในมือหน้าหรือ ปล่อยข้านะ ถ้าไม่ปล่อยตอนนี้จะสายเกินไป ชูยุนเกอพยายามสังหารท่านอ๋องหลักฐานชัดเจนความผิดนี้มีโทษประหารชีวิต จิวเซียว หลิงจิวเซียว ชูยุนเกอเจ้ากล้าทำร้ายข้าหรือร้อนหาที่ตายมือข้างไหนที่ทำร้ายข้าข้าวนี้หรือข้าสาบานในวันนี้ข้าจะตัดมือเจ้าเสีย หยุด องค์รัชทายาทท่านนี่หลงตัวเองเสียจริง ท่านอ๋อง อย่างไรก็ตาม The film was translated ที่นี่คือจวน and ของท่านอ๋องจิว narrated by ความ M หยิ่งโซของท่าน Media. ไม่ใช่ที่จะมาแสดงออกในที่แห่งนี้หรอกหรือ หลิงจิวเซียว ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ข้าไม่เป็นไร ท่านอ๋องเมื่อครู่ข้าเห็นนางพยายามจะสังหารท่านดังนั้นด้วยความตื่นตระหนกข้าจึงบันดาลโทษไป เหลิงจือลูก ท่านเห็นข้าเป็นคนโง่หรืออย่างไร ท่านอ๋องได้โปรดเห็นแก่ที่ข้าทำไปเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของท่านให้อภัยข้าในครั้งนี้เถิด คนที่ท่านควรคุกเข่าขอขมา ไม่ใช่ข้า แต่เป็นชูหยุนเกิด ข้าต้องขอโทษนางหรือ อะไรนะ หลังจากปฏิบัติกับนางเช่นนั้นเมื่อครู่ ท่านไม่คิดหรือว่าควรจะกล่าวคำขอโทษ คุณนูโชเมื่อครู่ข้าทำติดไป ในตอนนี้ข้าขออภัยเจ้า คำขอโทษจากองค์รัชทายาท หม่อมฉันไม่กล้ารับไว้ เจ้า องค์รัชทายาท ข้าได้ยินมาว่า ท่านเพิ่งได้ของล้ำค่ามา เหตุใดไม่ มอบมันให้คุณหนูชู เพื่อเป็นการขอโทษเสียหลัก ทรัพย์สมบัติขององค์รัชทายาท หม่อมฉันไม่ต้องการ ข้าได้ยินมาว่า องค์รัชทายาทมีสมุนไพรเทียนเสวียผสมอยู่ ข้าต้องการสมุนไพรเทียนเสวีย องค์รัชทายาท ข้าจะไม่ถือโทษท่านสำหรับเรื่องในวันนี้ แต่หากท่านกล้า มาก่อเรื่องในจวนของข้าอีก ข้าจะโยนท่านออกไปเอง ขอประทัยท่านอ๋อง ย่าใหญ่เมฆ ในที่สุดก็เจอเจ้าแล้ว
หลิงจิ๋วเซียว ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ท่าน นี่ ท่านไม่ได้โดนยาปลุกกำหนัดมาใช่หรือไม่ เป็นข้าเอง หยุนเกอท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เดิมทีพิษของท่าน หม่อมฉันสามารถใช้เข็มเงิน ขับมันลงไปที่ขาของท่านได้ แต่กลับถูกขัดจังหวะกลางคัน พิษจึงย้อนกลับไปที่อวัยวะภายใน ตอนนี้ยิ่งรักษายากกว่าเดิม ดังนั้น หม่อมฉันจึงต้องออกมาหาสมุนไพร เพื่อใช้พิษแก้พิษ แต่เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นกับท่าน ท่านไปโดนยามาได้อย่างไร ยามใดที่พิษในกายกำเริบข้าจะดื่มยานี้ แล้วข้าก็จะรู้สึกดีขึ้น เมื่อคืนนี้ ตอนที่องครักษ์ของข้าเห็นว่าท่านยังไม่กลับมา พวกเขาก็เลยมอบยานี้ให้ข้าทว่าข้าเป็นห่วงท่าน จึงได้ออกมาตามหาท่าน ที่ท่านเพิ่งกล่าวถึงคือ เหมยซวง ถูกต้อง ชื่อของมันบอกทุกอย่าง มันคือยาปลุกกำหนัดที่ร้ายกาจที่สุดในโลก วิธีใช้พิษแก้พิษเช่นนี้ ช่างเป็นวิธีที่แปลกใหม่จริง ใช่ ท่านเพิ่งบอกว่า ท่านจะไปรวบรวม พิษ ๆ ใช่ คือสิ่งนี้ย่าใหญ่เมฆเมื่อนำมาผสมกับ สมุนไพรเทียนเสวีย The ขององค์ film รัช was ทายาท translated ก็สามารถขับพิษออก and จากร่างกายของท่านได้ narrated by M Media ดังนั้น ท่านจึงครุ่นคิดหาวิธีถอนพิษให้ข้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วหรือ ถูกต้อง ในเมื่อองค์รัชทายาทขัดจังหวะ การรักษาของหม่อมฉัน พระองค์ก็ย่อมต้องเป็นหนี้ท่าน พูดอีกอย่างก็คือ ด้วยยาทั้งสองชนิดนี้ข้าจะหายขาดใช่หรือไม่ หม่อมฉันยังต้องการหญ้าธรรมชาติและใบสด ดีมากข้าจะรีบส่งคนไปหามันมาให้เร็วที่สุด ต่อให้มีสมุนไพรสองชนิดนี้ หม่อมฉันก็ทำได้เพียงขับพิษ ไปไว้ที่ขาของท่านเท่านั้น ท่านอ๋อง ไม่ต้องห่วง หม่อมฉันจะหาวิธี รักษาท่านให้หายขาดให้ได้ ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง แย่แล้วพิษกำลังกำเริบหนัก สมุนไพรเทียนเสวียยังมาไม่ถึง ตอนนี้จึงยังขับพิษออกมาไม่ได้ หลิงจิ๋วเซียว เหมยซวงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ดื่มอีกสิ หากข้าดื่มอีกข้าคงไม่อาจหักห้ามใจได้ ท่านหมายความว่าอย่างไรที่ว่ากลั้นไม่ได้ ยาปลุกกำหนัด ท่านบอกว่าท่านไม่อาจหักห้ามใจเรื่องอะไร หากกลั้นไม่ได้ก็ไม่ต้องกลั้น เหมยซวงอยู่ที่ไหน แต่ที่นี่มีเพียงท่าน ไม่นะ ข้าไม่น่าช่วยเขาไว้เลย แต่กุญแจสำหรับหวนคืนสู่โลกยุคปัจจุบัน ยังอยู่กับเขา ช่างเถอะอย่างน้อยเขาก็หน้าตาดีถือว่าไม่ขาดทุนจนเกินไป การได้กลับบ้านคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้ายินดี ยาอยู่ที่ไหน ในเสื้อผ้าของข้า ไม่นึกเลยว่าท่านจะทุ่มเทถึงเพียงนี้ เพื่อรักษาข้า ชูหยุนเกอ ชูหยุนเกอ แท้จริงแล้วท่านมีจุดประสงค์อะไรกัน The แน่ film was translated and narrated by M Media ข้าต้องหาทาง รักษาท่านอ๋องโดยเร็วที่สุด ถึงตอนนั้นข้าถึงจะมีโอกาส เจรจากับเขาเรื่องกุญแจ ในที่สุดเจ้าก็ยอมกลับมาบ้านเสียที ชูโหลเยี่ยน เรื่องของข้าไม่เกี่ยวกับท่าน เจ้ายังเป็นหญิงที่ยังไม่ออกเรือน
แต่กลับหายหน้าไปจากจวนถึง3 วัน 3 คืน เจ้าทำให้จวนอัครมหาเสนาบดี ต้องเสื่อมเสียเกียรติยศอย่างแท้จริง ชูโหลเยี่ยน ร่างกายของเจ้า ครบ3 เดือนแล้วไม่ใช่หรือ ท่านพูดจาไร้สาระ เรื่องนี้จะเป็นจริงหรือเท็จ เพียงแค่เชิญหมอมาตรวจดูก็รู้ ย่อมต้องเปิดเผยออกมาเอง ข้าเพียงสงสัยเจ้า เจ้ากล้าให้พวกเขาตรวจหรือไม่ หุบปะ ฝ่าบาท ไม่ต้องห่วงนะลูกเอียนเราองค์รัชทายาทอยู่แถวนี้ ยาหวินเกอ ข้าปฏิบัติกับเจ้ามาโดยตลอด เหตุใดเจ้าจึงใส่ร้าย ชื่อเสียงของน้องหญิงรองของเจ้า หากท่านไม่รุกรานข้าก็จะไม่รุกรานท่าน หากนางไม่ได้ทำฉะไหนนางต้องหวาดกลัว ชูยุนเกอเจ้ากล้าได้ยังไงถึงใส่ร้ายคู่มันของข้าทหารบวยหน้าให้ตาย ข้าอยากจะเห็นนักว่าใครจะกล้าแต่ต้องคนของข้า ท่านอองจิว นางเป็นคนของท่านหรือ ว่าอย่างไร แล้วมันมีปัญหาตรงไหนหรือ ตกลง องค์รัชทายาทหม่อมฉันเพิ่งได้ยินมา ว่าพระองค์ต้องการจะสั่งโบยตีคนของหม่อมฉันจนถึงแก่ความตาย ไม่ท่านองค์นี่แนวต่างหากที่เป็นคนใส่ร้ายคู่มันของข้าก่อน แล้วอย่างไร การที่คู่มั่นของข้าจะสั่งสอนคู่มั่นของเจ้าถือเป็นความผิดหรือ อะไรนะ คู่มัน วันนี้ข้ามาที่นี่ เพื่อมาส่งมอบของมั่นโดยเฉพาะ ทหาร หยุนเกอข้าได้ให้คนไปดูฤกษ์ยามมาแล้ว วันที่2 ของเดือนหน้า เป็นวันมงคล ถึงเวลานั้นข้าจะจัดขบวนเกี้ยว8 คนหาม ยังสมเกียรติ เพื่อรับเจ้ากลับจวนในฐานะภรรยาของข้า คืนเข้าหอ นี่คือโอกาสดีที่สุดในการขโมยกุญแจ เช่นนั้นข้าจะรอเกี้ยวของท่านอ๋อง The film was translated and narrated by M Media. ท่านอ๋อง มีอะไรหรือ ท่านอ๋องกลัวว่าข้าจะวางยาพิษในสุราหรือ ร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพิษร้าย สิ่งเดียวที่ข้าไม่เกรงกลัวก็คือพิษ หยุนเกอค่ำคืนเข้าหอมีค่าดั่งทองพันช่าง เราไม่ควรรอช้าอีกต่อไป ถ้าเช่นนั้นข้าจะเปลื้องผ้าท่านอ๋องเอง พูดมา ครั้งนี้เจ้าต้องการให้ข้าช่วยสังหารใครอีก ชูหยุนเกอ ชูโลเยียนเจ้านายของข้าบอกให้ข้าให้ความร่วมมือกับท่านท่านถึงกับใช้เรื่องส่วนตัวมาตัดสินท่านกำลังมองข้าเป็นมือสังหารของท่านอยู่หรือ ไม่ใช่ ข้าเพียงไปจีบนาง ตามคำสั่งนายเหนือหัว ชูหยุนเกอ นางดูเหมือนจะมีความสามารถในการถอนพิษให้ท่านอองจิว เจ้าใส่สิ่งใดลงไปในสุรา วางใจเถิดท่านอ๋อง ข้าไม่ต้องการชีวิตของท่าน ข้าต้องการเพียง กุญแจออกนี้ เจ้ากำลังรนหาที่ตาย เจ้าไม่ได้ขยับตัวไม่ได้หรอกหรือ ไม่ว่าข้าจะขยับตัวได้หรือไม่ เป็นสิ่งที่พระชายาต้องสัมผัสด้วยตนเอง เจ้าคนสารเลว ในค่ำคืนเข้าหอของเรา หากข้าไม่สามารถขยับตัวได้ พระชายาจะพึงพอใจหรือไม่ พอใจแล้ว ย่อมต้องพอใจเป็นธรรมดา หรือว่าบางทีพระชายาควรจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน แล้วทำให้ข้าพึงพอใจแทน ตกลงไหม ไม่ใช่อย่างนั้น เจ้าทำอะไรกับข้า ไม่มีอะไร ข้าเพียงสังเกตเห็นว่าท่านอ๋องไม่ค่อยยิ้ม ข้าจึงอยากเห็นท่านยิ้มมากกว่านี้
เจ้าช่างบังอาจนัก เจ้ากำลังทำอะไร ท่านอ๋องกุญแจออกนี้สำคัญต่อข้ามากข้าขออภัย พิษกำเริบ ชูหยุนเกอเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า ไม่เกี่ยวกับเจ้า หากเจ้าไม่รีบไปตอนนี้จะสายเกินการ The film was translated and narrated by M Media. ชูหยุนเกอ เจ้าช่างใจดีเหลือเกิน ในโลกนี้เจ้าคงเป็นคนเดียวที่เคยตายเพราะฝืนเปิดจุดชีพจรจนหัวเราะออกมา ตาเท่าจิ๋ว เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ ตาเท่าจิ๋ว เจ้า หากไม่อยากตายก็อยู่นิ่งๆสิ ตาเท่าจิ๋ว สมุนไพรที่ข้าให้เจ้าไปหาคราวก่อน เจ้าหามาได้หรือไม่ พิษกำเริบกระทันหันเช่นนี้ เกรงว่ามีเพียงเหมยซวงเท่านั้นที่ใช้ได้ ในสภาพของเจ้าตอนนี้ เจ้ายังควบคุมตัวเองได้อยู่หรือ ข้าคงทำไม่ได้ เจ้าตาเท่าจิ๋วคิดจะเอาเปรียบข้าอีกแล้วนะ ข้าจะไม่ใช้เหมยสวง หากถึงคราวจำเป็น เจ้าได้ตายแน่ เหมยซวงอยู่ที่ไหน ทางนั้น ไอ้คนสารเลวนั่น ใช้การไม่ได้เรื่องเลยจริง เจ้ากำลังบ่นว่าข้าลับหลังอะไรอีก ๆ ข้าไม่กล้า ท่านอ๋องท่านต้องฟังผิดไปแน่ บอกข้ามา เหตุใดเจ้าจึงต้องการกุญแจออกนี้ ท่านอ๋องดูพวกเราสิ ในคืนเข้าหอเช่นนี้ เพิ่งแต่งงานกันแท้ๆ มาพูดเรื่องนี้กันตอนนี้ บรรยากาศ ไม่ค่อยดีเลยไม่ใช่หรือ ไม่ใช่เจ้าหรือที่บอกว่าข้าเป็นคนบ้า คนบ้าคนหนึ่ง จะถูกตัดสิน ด้วยตันกะของคนปกติได้อย่างไร เจ้าคนบ้าตาย ข้าเพิ่งช่วยชีวิตเจ้า แล้วเจ้าปฏิบัติกับข้าเช่นนี้หรือ ข้าขอสาปแช่ง ให้เจ้าเป็นคนบ้าไปตลอดกาล เป็นอะไรไป ไม่กล้าต่อว่าข้าต่อหน้า เลยเปลี่ยนมาต่อว่าข้าในใจแทนหรือ ข้าไม่กล้า ท่านอ๋องโปรดพิจารณาให้ชัด ข้าจะกล้าทำเช่นนั้นได้อย่างไร เจ้าต้องการมันไปเพื่ออะไรกันแน่ ท่านอ๋อง กุญแจออกนี้สำคัญต่อข้ามากจริง ๆ ได้โปรดเห็นแก่ที่ข้าเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อช่วยท่านมาหลายครั้ง แล้วก็ส่ง The มัน film มาให้ was ข้าเสียดี translated ถ้าเช่นนั้น and narrated by M Media. หากกุญแจออกนี้ยังคงอยู่ในมือข้า เจ้าก็ไม่สามารถออกจากจวนออกได้ ใช่หรือไม่ ๆ เจ้าคนชั่ว ดูเหมือนว่าข้าจะต้องดูแล กุญแจออกนี้ให้ดี หากข้าขโมยมันมาได้ครั้งหนึ่ง ข้าก็ย่อมขโมยมันได้เป็นครั้งที่สอง ชูหยุนเกอ เจ้าจงอยู่ในจวนอ๋องอย่างเชื่อฟัง แล้วรักษาอาการป่วยของข้าเสีย คนภายนอกจะไม่มาพบเราหรือ มีเราอยู่ด้วย เจ้าก็วางใจได้สนิท พระหัตถ์ขององค์หญิงอันหนิงกำแน่น มีฟองออกมาจากพระโอษฐ์และพระนาสิก และพระนาภีบวมโต ซึ่งยืนยันว่าพระองค์จมน้ำสิ้นพระชน สีพระนขาและพระพักตร์เป็นปกติ ไม่มีร่องรอยของการถูกวางยาพิษให้เห็นภายนอก หยุนเกอ นี่พิสูจน์ได้ว่า องค์หญิงจมน้ำตายจริง ๆ เจ้าสบายใจได้แล้ว ท่านอ๋องหม่อมฉันต้องการผ่าพิสูจน์ศพเพคะ หยุนเกอ อย่างไรเสียอันหนิงก็เป็นองค์หญิง
หากใครล่วงรู้เข้า ผลที่ตามมาคงนึกภาพไม่ออกเลย แต่หากเราไม่ผ่าพิสูจน์ศพก็ไม่มีทางทราบได้เลยว่า องค์หญิงอันหนิงได้รับสารพิษหรือไม่ อีกหลายสิ่งจะยังคงเป็นปริศนา เจ้าแน่ใจหรือ ข้ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ข้าเพียงต้องการกลับบ้าน ช่างเถอะ ท่านอ๋องช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะจากไปหลังจากรักษาพิษให้ท่านหายดี ถือว่าเราหายกัน ท่านอ๋อง หากอันหนิงมุ่งเป้ามาที่ข้าก็คงละเลยมันไปได้ แต่ข้ารู้สึกอยู่ตลอดว่าเบื้องหลังอันหนิง มีมือที่มองไม่เห็นคอยผลักดันเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ ยิ่งไปกว่านั้น ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพิษในกายท่านอ๋อง ดังนั้น การสิ้นพระชนของพระนางต้องได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด The film was translated and narrated by M ได้ Media. เราจะไปเป็นเพื่อนเจ้า ของเหลวจำนวนมากในช่องท้อง ยิ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ผู้ตายจมน้ำสิ้นพระชน นอกเหนือจากช่องท้อง อวัยวะส่วนอื่นยังคงสมบูรณ์ดี ซึ่งพิสูจน์ว่า ผู้ตายไม่ได้สิ้นพระชนเพราะยาพิษ และยังบ่งชี้ว่าพระนางไม่ได้รับสารพิษใด หาก นางไม่ได้ถูกวางยา เช่นนั้นก็นับว่าเป็นการฆ่าตัวตายโดยถูกบีบบังคับ ๆ มันเป็นการฆ่าตัวตายที่ถูกบีบบังคับ ตำหนักขององค์หญิงอันหนิง หน้าอกของผู้หญิงคนนั้น แบนราบอย่างแน่นอน ทว่าหน้าอกขององค์หญิงอันหนิงกลับค่อนข้างใหญ่ มันต้องขับดีอย่างแน่นอน ผู้หญิงที่งานเลี้ยง ก็มีหน้าอกแบนราบเช่นกัน หยุนเกอ ชุดพวกนี้งดงามมาก แต่มันเป็นของคนตาย หากเจ้าชอบ ข้าจะซื้ออาภรณ์ทุกชุดในเมืองหลวงมาให้เจ้าเอง หยุนเกอ ท่านอ๋อง ข้าคิดว่าข้ารู้แล้ว อวินเกอ เจ้าถึงกับทอดกายเข้าหาข้าเช่นนี้ ข้า เช่นนั้น The ข้าก็ film จะไม่ was ปฏิเสธ translated and narrated by M Media. อวินเกอ ทุกครั้งเจ้ามักเป็นผู้จุดไฟ แต่กลับทิ้งให้ข้าต้องรับมือกับผลที่ตามมา ข้าจะทนไหวได้อย่างไร เจ้าคนเจ้าเล่ห์ ที่นี่คือวังหลวง เจ้ายังหาทางออกไปเองได้หรือไม่ ข้า ได้สิ แม่สาวน้อยจอมสน ส่งมือเจ้ามา ปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้ มีคนปลอมตัวเป็นอันหนิง ในงานเลี้ยง ข้าได้ยินเสียงขององค์หญิงอันหนิง ปฏิกิริยาแรกของข้าคือ อันหนิงคือคนร้ายที่ลักพาตัวข้าไป แต่คนผู้นั้นในงานเลี้ยง ไม่ใช่อันหนิงเลย ท่านหมายความว่า องค์หญิงอันหนิงที่ฆ่าตัวตาย คือองค์หญิงอันหนิงตัวจริงหรือ ถูกต้อง
นั่นอธิบายว่าทำไมเสียงขององค์หญิงอันหนิงก่อนที่นางจะตกน้ำกับเสียงของคนร้ายถึงแตกต่างกัน แต่ข้ารู้จักองค์หญิงอันหนิงมาหลายปี และข้ากลับไม่รู้ตัวเลยว่า คนที่อยู่ในงานเลี้ยงนั้นเป็นตัวปลอม แล้วท่านรู้ได้อย่างไร เสื้อผ้า อาพรณ์หรือ ท่านดูออกได้อย่างไรเพียงแค่ก็พรว่า องค์หญิงอันหนิงในงานเลี้ยง เป็นตัวปลอม และคนที่ปลิดชีพตนเอง คือองค์หญิงอันหนิงตัวจริง ท่านเป็นอะไรไป บอกข้ามา มันคือ หน้าอกของนาง อะไรของนาง หน้าอกของนาง หน้าอกของนาง แล้ว ท่านสังเกตเห็นได้อย่างไร ดูนี่สิ ตอนที่ข้าต่อสู้กับคนชุดดำผู้นั้นในวันนั้น ข้าพบว่า หน้าอกของนางเล็กมาก แต่เมื่อดูจากเสื้อผ้าของอันหนิงและรูปร่างของนาง ส่วนนั้นกลับค่อนข้างใหญ่ แม้แต่อันหนิงที่อยู่ในงานเลี้ยงวันนั้น ก็ยังเป็นคนเดียวกับคนชุดดำผู้นั้น แต่ แต่ว่าอะไร แต่คนสองคนที่มีรูปลักษณ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จะสามารถหลอกพวกเราทุกคนได้อย่างไร หรือว่าพวกนางจะเป็นฝาแฝด ไม่แน่เสมอไป อาจเป็นเพราะวิชาแปลงโฉม วิชาแปลงโฉม วิชาแปลงโฉมเป็นวิชาอาคมชนิดหนึ่ง มันสามารถทำให้ใบหน้าของคนสองคนเหมือนกันได้ทุกกระเบียดนิ้ว วิชาแปลงโฉม The film was วิชาแปลงโฉมมีอยู่จริงสินะ translated and narrated by ข้าคิดว่า M-Media. มันเป็นเพียงเรื่องงมงายในยุคสมัยเก่า แต่ว่า คนที่ฆ่าตัวตายคืออันหนิงจริง ๆ หรือ และทำไมอันหนิงถึงต้องฆ่าตัวตาย หมากที่ถูกเปิดโปงย่อมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ตามธรรมชาติแล้ว มันย่อมทิ้งไว้เพียงความตาย เดี๋ยวก่อน ท่านกำลังจะบอกว่าอันหนิงรู้ ว่ามีคนปลอมตัวเป็นนาง แน่นอนมิเช่นนั้นด้วยฐานะองค์หญิงของอันหนิง จะเป็นไปได้จริงหรือ ที่จะมีคนปลอมตัวเป็นนางได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ แล้วทำไมคนที่ลักพาตัวข้าถึงต้องปลอมตัวเป็นอันหนิง และปรากฏตัวในงานเลี้ยง ทำไมกัน ท่านอ๋อง ข้าอยู่นี่ ข้าไม่ได้เรียกท่าน ข้าหมายความว่าเป้าหมายของอันหนิงตัวปลอมคือท่าน นางพยายามกระตุ้นพิษในร่างกายของท่าน ท่านรู้เรื่องนี้มาตลอดหรือ ตั้งแต่ตอนที่ท่านพูดว่าองค์หญิงอันหนิงในงานเลี้ยง คือคนร้ายที่ปลอมตัวมา ข้าก็เดาออกแล้ว ถ้าเช่นนั้นอันหนิงตัวปลอม คือตัวกระตุ้นพิษของท่านหรือ ใช่ นั่นหมายความว่าก่อนที่พิษของท่าน จะถูกระงับโดยไม่สวง อันหนิงมักจะปรากฏตัวต่อหน้าท่าน ในรูปแบบต่าง ใช่ ๆ ถ้าเช่นนั้นท่านอ๋อง ท่านรู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือไม่ ท่านเป็นห่วงข้าหรือ ข้าไม่เป็นไร ข้าเพียงแต่ ท่านตกหลุมรักข้าแล้วหรืออย่างไร ข้า ข้าบอกแล้วว่าใช่ ท่านอ๋อง เรื่องเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้ คือการรีบถอนพิษให้ท่าน ท่านอ๋องบอกข้ามา หลังจากเห็นอันหนิงแล้ว ต้องใช้เวลานานเท่าใดพิษถึงจะกำเริบ ท่านยังคงไม่ยอมเชื่อใจข้า แต่นั่นไม่สำคัญ ข้าจะทำให้ท่านเชื่อใจข้าโดยสมบูรณ์ ท่านอ๋อง ทุกครั้งที่ข้าพบอันหนิง ต้องใช้เวลาประมาณ10 วัน กว่าพิษจะกำเริบ 10 วัน ข้าต้องหาวิธีถอนพิษ ภายใน10 วัน ท่านอ๋อง ลองทบทวนดูให้ดี ในงานเลี้ยง อันหนิงตัวปลอมมีกลิ่นอะไรเฉพาะตัวหรือไม่ ปกติแล้ว สิ่งที่กระตุ้น พิษมักจะมีกลิ่นเฉพาะตัว อันหนิงมี กลิ่นหอมจางๆติดกาย The film was มันเป็น translated กลิ่นที่บาง and ๆ narrated หวานเล็กน้อย by M-Media. แต่จะเป็นกลิ่นอะไรนั้น ข้าเองก็ไม่ทราบแน่ชัด เช่นนั้น เราต้องตามหา
ตัวปลอมของแอนนิง เพื่อให้รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร ที่จริงคนผู้นี้หาได้ไม่ยาก นาง ต้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแอนนิง และต้องคุ้นเคยกับ ทุกคำพูดและการกระทำของแอนนิงอย่างละเอียดถี่ถ้วน จนถึงรายละเอียดเล็กน้อยที่สุด และในเมื่ออันหนิง อยู่ในวังหลวงมาตั้งแต่เล็ก เช่นนั้นคนผู้นี้ก็ย่อมต้องอยู่ในวังหลวงเช่นกัน คนในวังที่มีรูปร่างใกล้เคียงกัน และสนิทสนมกับนางมาก ไม่น่าจะหาตัวได้ยาก พระสนมเต๋อ พระสนมเต๋อ นางไม่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงในวังในวันนั้น อีกอย่างรูปร่างของพระสนมเต๋อค่อนข้างคล้ายกับแอนนิง และพวกนางก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ยิ่งไปกว่านั้นหน้าอกของนางก็ไม่ได้ใหญ่ทว่า หากคนผู้นี้คือพระสนมเต๋อจริง เช่นนั้นกองกำลังที่หนุนหลังนางอยู่ ก็ไม่อาจดูแคลนได้ คนที่ต้องการชีวิตข้าย่อมมีอำนาจล้นมือ การที่ท่านจู่ๆก็ปรากฏตัวและรักษาพิษให้ข้าเท่ากับว่าท่านได้ขวางทางพวกเขาไปแล้ว การที่พวกเขาเคยลักพาตัวท่านไปเมื่อครั้งก่อน แสดงว่าพวกเขาได้หมายหัวท่านไว้แล้ว ท่านกลัวหรือไม่ ในเมื่อข้าชูอวินเกอได้รับปากที่จะรักษาท่านแล้วข้าจะไม่ผิดคำพูดต่อท่านอ๋อง ชูวินเกอร์อย่าทำให้ข้าผิดหวัง หากท่านปรารถนาจะรู้ความจริง จงมาที่สถานที่ซึ่งท่านถูกลักพาตัวไปครั้งก่อน มาเพียงลำพัง พระสนมเต๋อ ดูเหมือนว่า เราจะเดาถูก แต่ว่า เหตุใดจู่ๆนางถึงเชิญข้าไปพบ เพราะเรากำลังเข้าใกล้ความจริงเข้าไปทุกที พวกเขากำลังเริ่มตื่นตระหนก เช่นนั้นข้าชูอวินเกอจะไปพบพระสนมเต๋อผู้นี้ด้วยตัวเอง นางนัดพบท่านเพียงลำพัง ย่อมไม่มีเจตนาดีเป็นแน่ ข้าจะวางใจ ปล่อยให้ท่านไปคนเดียวได้อย่างไร ถ้าเคยบอกหรือว่าข้าจะไปเพียงลำพัง เจ้าเด็กน้อย ยาย เรายังไม่เคยพบกันมาก่อนเลย เจ้าก็กลัวข้าแล้วหรือ พระสนมเดชพระสนมแห่งอาณาจักรเหลือ ที่แท้ก็เป็นท่าน เจ้าเดาได้ถูกจอริงว่าเป็นข้า ท่านไม่แน่ใจอยู่แล้วหรือ มิเช่นนั้น ท่านคงไม่ขอให้ข้ามาที่นี่ ตอนที่มีคนบอกว่าเจ้าจะสามารถเดาได้ว่าเป็นข้า ข้ายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำไป พวกเขาคือใคร คิดจะหาข้อมูลจากข้าหรือ เจ้าคิดว่าข้าโง่เขาถึงเพียงนั้นเลยหรือ หากท่านไม่โง่เขลาถึงขั้นยอมเป็นหมากให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์ข้าสามารถหยิบยื่นโอกาสให้ท่านได้ ชัววิเยียน เจ้าช่างใจกล้าเสียจริง เจ้ากำลังหยิบยื่นโอกาสให้ข้าหรือ ใครเป็นคนให้ความมั่นใจกับเจ้าเช่นนี้ เป็นท่านอ๋องจิวหรือ เจ้าคิดว่ากองกำลังเบื้องหลังข้าจะเกรงกลัวท่านอ๋องจิวหรือ ข้ายังสงสัยนะ เจ้าเดาได้ถูกต้องได้อย่างไร เหตุใดข้าต้องบอกท่าน อย่างน้อยก็ให้ข้าได้รู้ ว่าความตายของเจ้าสมเหตุสมผลหรือไม่ ความตายงั้นหรือ ท่านกำลังทำอะไร วางใจเถอะ ข้าจะไม่แตะต้องเจ้า ท่านคิดว่าข้าจะเชื่อท่านหรือ เราเคยปะทะกันมาก่อน เจ้าก็รู้ดี ว่าการจะปิดชีพเจ้านั้น ง่ายดายเสียยิ่งกว่าการบดขยี้มด อย่างนั้นหรือ เราเคยปะทะกันมาก่อน แต่ในตอนนี้ข้ายังคงมีชีวิตอยู่ดี นั่นพิสูจน์ให้เห็นว่าข้าไม่ได้ ตายง่ายอย่างที่ท่านจินตนาการไว้ ครั้งนั้น หากลิงจิ๋วเซียวมาไม่ทันเวลา เจ้ายังจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้อีกหรือ และใครจะไปรู้ ว่าเขาจะไม่มาในวันนี้ วันนี้เจ้าไม่ได้มาที่นี่เพียงลำพังสินะ ท่านควรจะรู้ไว้ข้าไม่มีทางมาเพียงลำพังข้าไม่มีวรยุทธ
หากข้ามาแล้วไม่ได้กลับไป จะไม่ลำบากหรอกหรือ สมกับที่เป็นคุณหนู ที่หลิงจิ๋วเซียวโปรดปราน เจ้าช่างกล้าหาญและมีไหวพริบจริง การที่สามารถทำร้ายเขาได้นานขนาดนี้ โดยที่เขาไม่เคยรู้ตัว ท่านก็ไม่เลวเหมือนกัน ๆ ขอบใจสำหรับคำชม ทว่า เมื่อเทียบกับข้า ท่านยังห่างไกลนัก มิเช่นนั้น เป็นเพราะเหตุใดข้าถึงพบตัวท่านได้อย่างรวดเร็ว ชัววิเยียน เรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า เจ้าว่าอย่างไร ข้อตกลงนั้นหรือ ท่าน มีสิ่งที่ข้าสนใจหรือ พี่ของหลิงจิ๋วเซียว เจ้าสนใจเรื่องนี้อยู่ใช่หรือไม่ อะไร ท่านเต็มใจที่จะบอกยาถอนพิษแก่ข้าแล้วหรือ หากข้าอารมณ์ดี ข้าอาจ The จะบอก film เจ้าก็ was ได้ translated ท่านเห็นข้าเป็นคนโง่ and หรืออย่างไร narrated by M Media. เจ้าไม่ใช่คนโง่ แต่เจ้ามีทางเลือกอื่นหรือ ท่านไม่กลัวข้าหรือ ชัววิเยียน ข้าสงสัยว่า เจ้าคงไม่กล้าแต่ต้องข้าหรอก เพราะท้ายที่สุดแล้ว ข้าคือยาถอนพิษของหลิงจิ๋วเซียว ท่าน อย่าเพิ่งโกรธไปเลย มาเถิด เข้ามาใกล้ๆสิ เมื่อเจ้ามาถึงที่นี่ข้าจะบอกเจ้าเองว่าพิษของเขา จะรักษาได้อย่างไร เหตุใดข้าต้องเชื่อใจท่าน เพียงเพราะข้าคือทางเลือกเดียวของเจ้าในตอนนี้ ข้าขอแนะนำให้เจ้ารีบตัดสินใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วเวลาของข้าก็เหลือไม่มากแล้ว ตอนที่ข้าจากมาฮ่องเต้ยังคงบรรทมอยู่ หากพระองค์ตื่นขึ้นมาตอนนี้ แล้วไม่พบข้า ห้องเต้อยู่กับท่าน แต่ท่านยังกล้าเชิญข้าออกมา ข้าลืมบอกเจ้าไป ตอนที่ข้าจากมาข้าได้บอกสาวใช้ของข้าไว้ว่า หากข้ายังไม่กลับมาภายในค่ำคืนนี้ ให้ไปแจ้งแก่ฮ่องเต้ว่าข้าได้รับเชิญจากท่านอ๋องชูยุนเกอให้ไปร่วมงานข้างนอก ท่าน เอาล่ะ อย่าได้รีรอ เข้ามาใกล้ๆ ข้าจะบอกทุกอย่างแก่เจ้า ท่านอ๋องอยู่ข้างหลังข้า ต่อให้ข้าเดินเข้าไป นางก็ทำอะไรข้าไม่ได้ สู้ข้าไปดูให้เห็นกับตา ว่านางกำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ เจ้าถูกหลอกแล้ว ไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะตามเล่ห์เหลี่ยมเขาได้ทัน ชูหยุนเกอ เหตุใดเจ้าถึงพยายามสังหารข้า ข้า พระสนมเตอร์พระสนม ฝ่าบาท เป็นชูหยุนเกอที่พยายามจะสังหารหม่อมฉัน ทูลฮ่องเต้ จง แก้แค้น แทนหม่อมฉันด้วย พระสนมเต๋อ พระสนมเตอร์ทหารเพคะชูยุนเกอเจ้าสังหารพระสนมเตอร์พุ่งตัวนางไปขังคุกหลวงสังไปหารชีวิตในวัดที่กำลัง ดูสิว่าผู้ใดจะกล้า ท่านอ๋อง เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ท่านองค์นี่หมายความว่าอย่างไร พระสนมของหม่อมฉันไม่ได้สังหารผู้ใด ต่อหน้าทุกคนที่นี่ พวกเราทุกคนต่างเห็นกับตาว่านางใช้กระแทงพระสนมแล้วท่านยังกล้าบอกว่าไม่เห็นดีหรือ ท่านอ๋อง หม่อมฉันไม่ได้ฆ่าพระสนมเต๋อ ท่านยังจะกล้าแก้ตัวอยู่อีกหรือ สิ่งที่ท่านเห็น อาจไม่ใช่ความจริง The film was เป็นพระสนมเต๋อเอง translated and เป็นผู้กุมมือหม่อม narrated ฉัน by และแทงตนเอง น่าขันท่านกำลังจะบอกว่าพระสนมเตอร์สละชีพเพียงเพื่อใส่ร้ายเจ้าอย่างนั้นหรือทว่าก่อนสิ้นใจนางบอกข้าว่าเจ้าสังหารนางและนางก็ให้ข้าทูลขอเสด็จพ่อให้แก้แค้นให้นางเหตุใดนางต้องข้าโทษใจผู้ใส่ร้ายเจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน นาง นางเป็นคนวิกลจริต นางกำลังใส่ร้ายหม่อมฉัน ชูยุนเกอหากเจ้าต้องการล้างมนทินให้ตนเองอย่างน้อยช่วยแต่งเรื่องให้มันน่าเชื่อถือหน่อยได้ไหมหรือเจ้าคิดว่าข้าและคนอื่นๆเป็นคนโง่เขลา ข้า ว่าอย่างไร ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหมทหารจับผู้นางไป ใครกล้า ท่านองค์การที่ท่านปกป้องฆาตกรซ้ำแล้วท่านกำลังดูหมิ่นกฎหมายแห่งทาลิงอยู่หรือ
ท่านอ๋อง อย่าได้ใส่ความผู้บริสุทธิ์หม่อมฉันเห็นด้วยตาตนเอง ดังที่พระสนมกล่าว พระสนมเต่าสิ้นพระชนม์ด้วยการปลิดชีพตนเอง ท่านคิดจะให้การเท็จอย่างนั้นหรือ ให้การเท็จหรือทุกคำที่หม่อมฉันกล่าวคือความจริง หากในฐานะอุรัชทายาทข้ายื่นแกรนจะพานามไปในวันที่แล้ว เจ้าลองดูได้ ท่านองค์แม้แต่ผู้ที่มีสกุลที่ทำผิดกฎหมายก็ยังต้องได้รับโทษเช่นเดียวกับสามัญชนนางเป็นทีนชูยุนเกอร์แล้วนางยังจะคิดมีความผิดลังสังหารคนใดอีกหรือยิ่งไปกว่านั้นคนที่น่าสังหารคือพระสนมเถอ ข้าบอกแล้ว นางไม่ได้สังหารผู้ใด ท่านองค์พยานและหลักฐานอยู่ที่นี่ครบถ้วนท่านยังต้องถึงกับข้าอีกหรือ หม่อมฉันก็เป็นพยาน หม่อมฉันสามารถยืนยันได้ ดีเช่นนั้นพวกเรากลับบังหลงไปพร้อมกันข้าจะทูลให้ฝ่าบาทเป็นผู้ตัดสินในขั้นสุดท้ายชูยุนเกอคืนชีวิตให้นาน ฟาบาท หากฟาบาทต้องการสังหารหยุนเกอ ก็ต้องข้ามศพกระหม่อมไปก่อน ข้ามศพกระหม่อมไปเสียก่อน เจ้า The film was translatedท่านองค์ and narrated by ลีกไป M Media. ฟาบาท ท่านองค์ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดในชีวิตประจำวันข้าก็พอจะหลับตาแข็งเล่นให้ได้เสมอแต่เรื่องในวันนี้เกี่ยวพันถึงพระสนมเตอของข้าจะไม่มีวันปราณี ฟาบาท เรื่องนี้ ยังเกี่ยวข้องกับองค์หญิงของกระหม่อมด้วย ความปรารถนาของกระหม่อมที่จะปกป้องนาง ก็ไม่ต่างจากความปรารถนาของฟาบาทที่ทรงต้องการปกป้องพระสมเต๋าดังนั้น กระหม่อมจะรับรองความปลอดภัยของนางอย่างแน่นอน เหตุใดท่านอ๋องถึงต้องการปกป้องข้าที่แท้ความรู้สึกนี้เอง การได้รับความปกป้องและทนุถนอม รู้สึกดีเหลือเกิน ฉะนั้นแล้วเรื่องในวันนี้คงจบลงอย่างราบรื่นไม่ได้ เรื่องนี้จะจบลงด้วยดีหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินพระทัยของฟาบาทเพียงผู้เดียว เจ้า ฝ่าบาทโปรดประทานเวลาให้หยุนเกอ3 วัน หากภายใน3 วันนี้ หม่อมฉันไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ หม่อมฉันจะน้อมรับการตัดสินของฝ่าบาท หยุนเกอ ฝ่าบาท หยุนเกอทราบดีว่าฝ่าบาทไม่ประสงค์ให้พระสนมเต๋อสิ้นพระชนม์อย่างมีเงื่อนงำเช่นนี้ อีกประการหนึ่ง หยุนเกอไม่ต้องการให้ท่านอ๋องต้องกระทำความผิดที่มิอาจให้อภัย เพราะหม่อมฉันขอวิงวอนฝ่าบาทโปรดประทานโอกาส ให้หม่อมฉันได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ ดีชูยุนเกอเห็นแก่หน้าท่านอ๋องข้าจะให้เวลาเจ้า3 วัน ฝ่าบาททรงพระปรีชาทว่าฝ่าบาท หม่อมฉันมีคำขออีกประการหนึ่ง หม่อมฉันขอพระราชทานอนุญาต พูดมา หม่อมฉันหวังว่าภายใน3 วันนี้ หม่อมฉันจะสามารถเข้าออกวังหลวงได้อย่างอิสระ เพื่อสืบสวนคดีนี้ เหตุเกิดนอกวังหลวงเหตุใดเจ้าจึงต้องเข้าออกวังหลวงอย่างอิสระ ประการแรกพระสนมเต๋อเป็นคนในวัง และประการที่2คดีนี้ เกี่ยวพันกับองค์หญิงอันหนิง ดังนั้นหม่อมฉันจำเป็นต้องเข้าวังเพื่อสืบสวน ดีเราอนุญาตตามคำขอของเจ้าภายใน3 วันนี้หากเจ้าไม่สามารถหาความจริงได้ภายใน3 วันเราจะส่งเจ้าไปลงหลุมหรือตัวเราเอง ขอพระทัยในพระเมตตาของฝ่าบาท ฟาบาท การสืบสวนและไขคดีนั้นจำเป็นต้องมีการชันสูตรศพเพื่อหาความจริง กระหม่อมขอประทานอนุญาตจากฟาบาท บัลลัดนั้นพระสนมเต๋อเป็นพระสนมผู้เป็นที่รักยิ่งของเราจะไม่มีวันยอมให้พวกซับเปอร์เซนตัมมาแต่โจร่างของนางเด็กทาส นักชันสูตรศพช่วยให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้รับความยุติธรรม และให้ผู้ล่วงลับได้พักผ่อนอย่างสงบ นี่คือวิชาที่ใช้เพื่อช่วยชีวิตคนห่างไกลจากความอัปมงคลมันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และละเมิดมิได้ เราไม่สนว่าอาชีพสัตว์จะถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ The film was แต่ร่างของพระสนมเต๋อ translated and ห้ามใครแต่ต้องดู narrated เด็ดขาด by M Media. ฟาบาท หากไม่ได้รับอนุญาตให้ชันสูตร หยุนเกอก็ไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนได้ เช่นนั้น กระหม่อมก็จะไม่ยอมให้ผู้ใดมาจับกุมนาง เล้งชิวเซียว
เจ้า ฝ่าบาท คนตายไปแล้วก็จากไปสำหรับพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการค้นหาความจริงมากกว่าการรักษาเกียรติยศจอมปลอม นั่นคือพระสนมเตอร์นั่นคือพระสนมเตอร์ที่ข้าโปรดปราน ฝ่าบาท หากฝ่าบาทไม่อนุญาตให้ชนะสูตร ข้อตกลง3 วันของเรา ถือเป็นโมฆะ เจ้า เจ้าคิดจะทำให้ข้าขาดใจตายหรือยังไร ฝ่าบาท กระหม่อมเพียงต้องการปกป้อง คนที่กระหม่อมให้ความสำคัญ อีกอย่าง กระหม่อมได้เห็นกับตาตนเอง คนผู้นั้นไม่ได้ถูกหยุนเกอสังหาร ดังนั้น นางจึงไม่มีความจำเป็นต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ลิงทิวเซียว เจ้าถึงกับยอมทำเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองเพื่อกระทำการเบิกความเท็จเจ้ายังเห็นแก่ชื่อเสียงขององค์ชายกาอยู่อีกหรือไม่ ฝ่าบาทหยุนเกอรับประกัน ว่าหลังจากการชันสูตร ร่างกายจะถูกเย็บกลับคืนสู่สภาพเดิม หม่อมฉันจะให้ความเคารพต่อ ดวงวิญญาณของพระสนมเต๋อในปรโลกอย่างถึงที่สุด ดี ในเมื่อเรื่องมาถึงท่านนี้แล้ว เราจะอนุญาตให้เจ้าชูหยุนเกอเป็นผู้ชนะสูตรพระสนมเตอร์แต่เจ้ามีเวลาเพียง3 วันเท่านั้น หลังจาก3 วันหากเจ้าไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนได้ เจ้าจะต้องถูกประหาร ขอพระทัยฝ่าบาท ชูหยุนเกอ เมื่อครูเจ้าบุ่มบ่ามเกินไปแล้ว เรื่อง3 วันหรือไม่3 วันนั้น ข้าได้กล่าวไปแล้ว ข้าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิตของข้า ท่านอ๋อง ท่านเป็นห่วงข้าหรือ ข้า ข้าเพียงเกรงว่าหากเจ้าเป็นอะไรไป ก็จะไม่มีผู้ใดส่งยาถอนพิษให้ข้าอีก ท่านอ๋องโปรดวางพระทัย หยุนเกอจะไม่ตายง่ายดายเช่นนั้น จริงด้วย ข้าเป็นห่วงเจ้าจริงๆ หยุนเกอเจ้ารู้หรือไม่ เมื่อครู่นี้ ข้าสูญเสียความเยือกเย็นเป็นครั้งแรก ต่อหน้าฮ่องเต้ทำให้พระองค์มีข้ออ้างจัดการข้า แต่ว่า ท่านอ๋องท่าน แม้ข้าจะเห็นจริงว่า พระสนมเต๋ากำลังใส่ความเจ้า แต่ฮ่องเต้ก็ตรัสถูก สิ่งที่ข้าทำเพื่อเจ้า ในสายตาผู้อื่นถือเป็นการให้การเท็จ เรื่องนี้มีโอกาสสูง ที่จะทำให้ข้าสูญเสียใจของราษฎร รวมไปถึงเหล่าขุนนางที่สนับสนุนข้าหันมาต่อต้านข้า The film was แรงสนับส translated นุนจากราษฎร and narrated by เหล่าขุนนาง Media. สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ ช่วยให้ข้ารักษาอำนาจในราชสำนักไว้ได้ หากสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไป ข้าคงจบสิ้น ฮ่องเต้อาจสังหารข้าได้ทุกเมื่อ แต่ท่านอ๋อง เหตุใดท่านยังคงยืนหยัดเพื่อข้า เพราะข้ามีสิ่งที่ข้ากลัวที่จะสูญเสียยิ่งกว่าชีวิตตนเอง สิ่งที่ท่านกลัวจะสูญเสียยิ่งกว่าชีวิตของท่านเอง แรงสนับสนุนจากราษฎรเหล่าขุนนาง แม้แต่ชีวิตของข้าเอง แต่บัดนี้ ข้ากลับกลัวที่จะสูญเสียเจ้ามากกว่าสิ่งใด เพียงแค่คิดว่าข้าอาจจะต้องสูญเสียเจ้าไป ใจของข้าก็รู้สึกราวกับถูกบีบคั้นด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนข้าแทบหายใจไม่ออก ข้ากลัวว่าข้าจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มของเจ้าอีก กลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงของเจ้าอีกต่อไป กลัวว่าเจ้าอาจจะไม่มีวันฟื้นขึ้นมา กลัวว่าในชีวิตของข้าจะไม่มีเจ้าอยู่อีกแล้ว ข้าเคยเดินผ่านเงื้อมมือแห่งความตายมา นับครั้งไม่ถ้วนต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ข้ากลับไม่เคยรู้จักความกลัว ทว่าข้าองค์ชายของเจ้ากลับปกป้องเจ้าไม่ได้ ข้าตำหนิตัวเองอย่างแท้จริง ดังนั้นได้โปรดอย่าทำอะไรเสี่ยงๆแบบนั้นอีกเลย ตกลงหรือไม่ ท่านอ๋องจิ๋วผู้สง่างาม ถึงกับสูญเสียความสุขุม เพียงพระสตรีคนหนึ่ง ท่านนี้เป็นท่านอ๋องจิ๋วที่เสียสติจริง เจ้าเข้าใจความหมายของคำว่าความรักบ้างหรือไม่ ๆ แน่นอนว่าข้าทำ แต่ความรักที่ข้าต้องการ
ไม่ใช่การเป็นเพียงเถาวัลย์ที่เกาะเกี่ยวต้นโอกอแต่ข้าต้องการเป็นต้นโอกอเช่นเดียวกัน ยืนเคียงข้างกับต้นโอกออีกต้น อีกอย่าง ต่อให้ข้าไม่ได้ให้สัญญาว่าจะกู้ชื่อเสียง ภายใน3 วันข้าจะมีค่าพอที่จะรับการปกป้องจากท่านได้อย่างไร หรือว่า ท่านอ๋องไม่เชื่อใจว่าหยุนเกอจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนได้ หากว่าข้าไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ ถึงตอนนั้นท่านค่อยปกป้องข้าก็ยังไม่สาย เจ้าเด็กโง่ แต่ข้าเชื่อ ว่าเรื่องเช่นนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้น วางใจเถิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะปกป้องเจ้าเป็นอย่างดีเสมอ The film was ท่านอ๋อง translated and narrated by หาก M วันหนึ่งท่านค้น Media. พบ ว่าข้าไม่ใช่ตัวข้าที่ท่านรู้จัก ท่านจะยังคงปกป้องข้าเช่นนี้อยู่หรือไม่ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ข้าก็จะรักเจ้าตลอดไป ท่านอ๋อง อันที่จริงข้ามีความลับอยากจะบอกท่านอ๋อง มันเกี่ยวกับกุญแจออกนั้น ท่าน รับไป เก็บรักษาไว้ให้ดีเพื่อข้า ท่านอ๋อง ท่านทราบหรือไม่ กุญแจออกนี้ มีความหมายต่อข้าเช่นไร เจ้า กลับบ้านไปได้ ทราบ และเมื่อใดที่ข้าจากไปข้าจะไม่มีวันกลับมาได้อีก ท่านเข้าใจสิ่งที่ข้าพูดหรือไม่ นั่นหมายความว่า บ้านของข้าอยู่ไกลมาก ไกลแสนไกล เมื่อข้าจากไปแล้วข้าจะไม่ได้พบท่านอีก ข้าเข้าใจ แล้วถ้าข้าหยิบกุญแจแล้วหนีไปเล่า ข้ายินดี ที่จะมอบอิสระให้เจ้าได้เลือก ท่านกำลังจะบอกว่า หากข้าต้องการจะกลับบ้าน นอกจากท่านจะไม่ขัดขวางข้าแล้ว ท่านยังจะช่วยข้าด้วยงั้นหรือ ใช่ ข้าจะเคารพการตัดสินใจของเจ้า หากเจ้าเลือกที่จะกลับไป ข้าก็จะอวยพรให้เจ้าเช่นกัน ท่านนี่เป็นคนบ้าจริง เพื่อเจ้า ข้ายอมเป็นคนบ้าได้ ๆ อย่างไรท่านก็เป็นถึงท่านอ๋องจิวท่าทีเย็นชาห่างเหินของท่านหายไปไหนเสียแล้ว เหตุใดถึงพังทลายลงง่ายดายเช่นนี้ กลับกลายเป็นคนรักที่ทุ่มเทให้ข้าแทน ท่านกำลังพูดเรื่องอะไร นั่นก็เพราะ เป็นภาษาบ้านเกิดของข้า มันแปลว่า ท่านเปลี่ยนไป ถ้าเช่นนั้น เจ้าชอบที่ข้าเปลี่ยนไปเช่นนี้หรือไม่ ข้าชอบมัน ข้าชอบแน่นอน ถ้าเช่นนั้น อย่าจากข้าไป ได้หรือไม่ หากท่านไม่ทอดทิ้งข้า ข้าจะยืนเคียงข้างท่านไปชั่วชีวิต อะไรนะ ท่านไม่เข้าใจหรือ ข้ากำลังจะบอกว่า ข้ารักท่าน ข้ายินดี จะอยู่เคียงข้างท่านไปตลอดชีวิต ข้าช่างโชคดีนัก ที่ในอีกโลกหนึ่ง ข้าได้พบใครบางคนที่รู้จักข้าดี The film was เข้าใจข้า translated เห็นคุณค่าใน and ตัวข้า narrated by M และรักข้า Media. และบุคคลผู้นั้นบังเอิญเป็นคนที่ข้ารัก ส่วนกุญแจออกนี้ ให้มันเป็น ดั่งของแทนใจระหว่างข้ากับ ท่านอ๋องจิ๋วผู้บ้าคลั่ง ไรประโยชน์พวกโมกเอาไรประโยชน์ทั้งหลาย เจ้าจะเสียแสนสงสารไปทำไมกัน เจ้าคิดว่า การที่เจ้ามีทารกอยู่ในครรภ์แล้วข้าจะไม่กล้าแต่ต้องเจ้าอย่างนั้นหรือ ลั่วเยี่ยนไม่กล้าหรอกเพคะ นอกจากการทำลายแผนการของข้าแล้ว เจ้ายังทำอะไรได้อีกบ้างพรุ่งนี้จบไปที่วังหลวง บอกพวกมันให้รีบไปจัดการศพนานแฮร์รี่พรอยแทนข้าด้วย อย่าให้เหลืออะไรใดๆ ใช่
หากนางชูหยุนเกอผิดร้องรอยได้บนศพนั้นพวกเจ้าทุกคนจะต้องถูกฝังไปพร้อมกับมัน ใช่แล้วท่านอ๋อง ท่านอ๋องจิว ท่านคิดว่าเหตุใดพระสนมเดถึงยอมลงทุนลงแรง เพื่อเล่นงานข้า เพราะเจ้ากำลังขวางทางพวกเขาอยู่ พวกเขาจึงมุ่งมั่นที่จะกำจัดเจ้า เส้นทางของพวกเขาหรือ เจ้าต้องการช่วยข้า พวกเขาต้องการวางยาพิษข้า นั่นไม่ใช่การขวางทางพวกเขาหรอกหรือ จะเป็นอะไรไปได้อีกเล่า แต่ว่ามีวิธีจัดการข้ามากมายทำไมต้องเสียสละพระสนมเดด้วย หากพวกเขาคิดจะสังหารเจ้าโดยตรง โดยมีข้าอยู่เคียงข้าง ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำสำเร็จ อีกอย่าง พระสนมเดถูกเปิดโปงแล้ว เบี้ยหมากอย่างนาง เมื่อถูกเปิดโปงก็มีเพียงความตายรออยู่ ในเมื่อนางจะต้องตายอยู่แล้ว เหตุใดไม่ปล่อยให้ความตายของนาง สร้างประโยชน์บ้างเล่า หยุนเกอ ท้ายที่สุดแล้วเป็นข้าเองที่ทำร้ายเจ้า หากเจ้าไม่ได้เป็นชายาของข้า บางทีเจ้าอาจจะไม่ต้องตกอยู่ในอันตรายถึงเพียงนี้ ข้าเคยคิดที่จะผลักไสเจ้าออกไป แต่ข้ากลับทำใจไม่ได้ ข้าไม่รู้จริงๆ ข้าไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร อย่าพูดเช่นนั้น และอย่าคิดเช่นนั้นเลย ระหว่างเราไม่มีคำว่าภาระต่อกัน หยุนเกอ ในชาตินี้ The film was translated ข้าจะไม่มีวัน and ทำให้เจ้าผิดหวัง narrated by M Media. อีกอย่างท่านอ๋อง วันนี้ หลังจากที่หม่อมฉันได้ใช้เวลาอยู่กับพระสนมเดหม่อมฉันพอจะนึกออกแล้ว ว่าสมุนไพรในกลิ่นหอมที่ท่านกล่าวถึงมาจากอะไร อะไรหรือ ย่าวิญญาณราตรี ข้าไม่เคยได้ยินชื่อ สมุนไพรชนิดนี้มาก่อน ตำราโบราณกล่าวว่าหญ้าชนิดนี้มาขึ้นใน พื้นที่ชื้นแฉะ ดี ข้าจะส่งคนไปตามหามาให้โดยเร็วที่สุด และสมุนไพร2 ชนิดที่หม่อมฉันกล่าวถึงก่อนหน้านี้ ท่านอ๋องได้พบพวกมันบ้างหรือไม่ หายไป1 ชนิด ไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น แม้สมุนไพรทั้ง2 ชนิดนี้จะหายาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้ ดูเหมือนว่า จะมีคนจงใจขัดขวางการค้นหาไว้ก่อน ดูเหมือนว่า จะมีคนมุ่งมั่นให้ข้า ไม่มีวันหายจากทิศนี้ เรื่องนี้คงต้องขึ้นอยู่กับว่าข้าที่เป็นองค์หญิงของท่านจะตกลงหรือไม่ ถ้าเช่นนั้น องค์หญิงท่านหมายความว่าอย่างไร เอาอย่างนี้ข้าจะเลือกสมุนไพรมา2 ชนิด แล้วท่านให้คนของท่านออกไปตามหาอย่างเงียบ องค์หญิงช่างมีวิธีจัดการกับสิ่งต่างๆ จริง ชูหยุนเกอลูกสาวเป็นอยู่ไม่นึกเลยว่าเธอจะกล้าสังหารพระสนมเธอเจ้าคิดจะนำความพินาศมาสู่ตระกูลชูทั้งตระกูลเลยหรือ ๆ ชูชุน ใครอนุญาตให้เจ้าลบหลู่ชายาของข้าในจวนของท่านชายจิว หยุนเกอ แม่รู้ว่าเจ้า มีใจให้องค์รัชทายาทมาโดยตลอด เจ้าโกรธแค้นเมื่อเขาถอนมั่นกับเจ้า แต่เจ้าไม่ควรนำความโกรธแค้นนั้น ไปลงที่น้องหญิงของเจ้า เจ้าทำร้ายนางจนถึงเพียงนี้ แล้วนับจากนี้ นางจะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไร ๆข้าทำร้ายชูลั่วเอี้ยงนั้นหรือข้าทำร้ายนางอย่างไร หยุนเกอ หากเจ้าอยากแต่งงานกับองค์รัชทายาท เจ้าควรบอกแม่ แม่ จะได้ช่วยเจรจากับเขาให้ หยุนเกอเหตุใดนางจึง เลือกที่จะไม่แต่งงานกับสามีที่ยอดเยี่ยมอย่างข้า แต่กลับไปแต่งงานกับ คนโง่อย่างองค์รัชทายาท ฝ่าบาท หยุนเกอและองค์รัชทายาท เคยมั่นหมายกันมาก่อน นั่นเป็นเพราะตอนนั้นหยุนเกอ The film was ตาบอดและทำผิดพลาดไปเอาล่ะนะ and narrated by M Media. หยุนเกอ พ่อและแม่เลี้ยงดูเจ้ามาอย่างดี
เหตุใดเจ้าต้องผลักไสพวกเรา ลงสู่กองเพลิงด้วย ท่านพ่อลูก ไม่เข้าใจว่าท่านหมายถึงอะไร ตอนนี้เจ้าเป็นฆาตกรที่สังหารพระสนมเตอตระกูลชูของเราทั้งตระกูลต้องตกเป็นขี้ปากชาวบ้านเพราะเจ้าสังหารพระสนมเตอนั่นไม่ใช่การผลักพวกเราลงสู่กองเพลิงหรอกหรือ ใครเป็นคนบอกว่าข้าเป็นคนฆ่าพระสนมเดย์แม้แต่ฮ่องเต้ยังตรัสว่า จะให้เวลาข้า3 วันในการสืบสวน และพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของข้าแต่ท่าน ในฐานะพ่อของลูก ท่านกลับตัดสินลูกโดย ไม่ยอมฟังความจริงแม้แต่น้อย แต่องค์รัชทายาทตรัสชัดเจนว่า เขาเห็นกับตาว่าเจ้าสังหารพระสนมเดย์เจ้ามีแต่จะโต้เถียงและบิดเบือนความจริงอยู่ที่นี่ แล้วยังจะกล่าวหาผู้อื่นว่าใส่ร้ายเจ้าอีก ตระกูลชูของเราให้กำเนิดคนเช่นเจ้ามาได้อย่างไรตัวเจ้าปัญหาพ่อหวังว่าพ่อไม่น่าให้กำเนิดเจ้ามาเลย ลูกเองก็ไม่ต้องการพ่อเช่นท่านเหมือนกัน อวินเกอร์ท่านพ่อเป็นคนพูดเอง แล้วถ้าลูกทำจริงล่ะ ท่านนั่นแหละที่เป็นคนตัดความสัมพันธ์กับลูกก่อนไม่ใช่ว่าลูกไม่รู้จักท่าน ท่านแม่ทัพชูวันนี้ท่านมาที่นี่ เพียงเพื่อตัดขาดความเป็นพ่อลูกกับข้าสินะ ท่านกลัว ว่าเรื่องของพระสนมเต๋อจะมาพัวพันถึงตัวท่านใช่หรือไม่ แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นจะทำไมเจ้าก็เรื่องนี้ขึ้นมาเอง เจ้าจะให้จวนชูของเรา ต้องถูกฝังไปพร้อมกับเจ้าหรือ วางใจเถอะข้าชูหยุนเกอจะรับผิดชอบการกระทำของข้าแต่เพียงผู้เดียวข้าจะไม่มีทางทำให้จวนแม่ทัพชูต้องเดือดร้อน แม้แต่นิดเดียว เรื่องนี้จะไม่มีผลกระทบต่อเราได้อย่างไรถึงอย่างไร เจ้าก็ยังเป็นลูกสาวของพ่อ ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะไม่เป็นลูกสาวของท่านอีกต่อไปจบสิ้นกันแค่นี้ หยุนเกอในเมื่อเจ้าพูดเช่นนั้น นับแต่นี้ไป อย่าได้เหยียบย่างเข้าจวนซูอีกเป็นอันขาด เจ้าไม่ใช่ คุณหนูแห่งจวนซูอีกต่อไป ใครจะสนกัน ที่เจ้าพูดว่ากำนันตัดขาดความเป็นพ่อลูกของเรา นับจากวันนี้เป็นต้นไปข้าชูหยุนเกอกับจวนแม่ทัพชูถือว่าขาดกัน ท่านอ๋อง บอกข้าที ครอบครัวอื่นต่างเต็มไปด้วยความเมตตาและกตัญญูแต่ทำไมครอบครัวของข้าถึงเป็นเช่นนี้ ยามเกิดเรื่องขึ้น การไม่ช่วยเหลือกันก็เรื่องหนึ่ง แต่พวกเขากลับยืนกรานที่จะซ้ำเติมให้หัวใจข้าแตกสลาย แล้วข้าจะดีไปกว่าเจ้าได้อย่างไร ราชวงศ์เป็นสิ่งที่ไร้หัวใจที่สุด สมัยที่เสด็จพ่อของข้ายังมีพระชนชีพอยู่ พวกเราพี่น้อง ต่างคอยวางแผนหักเหลี่ยมเฉือนคมกันอยู่ตลอดเวลา บัดนี้เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตไปแล้ว เกมการเมืองรอบใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น พิษในกายข้า หากข้าจำไม่ผิด The film was translated and ก็เป็นฝีมือของ narrated คนใน by M Media. สกุลหลิงของพวกเราเอง ด้วยเหตุนี้ ข้าไม่เคยเชื่อในความผูกพันทางสายเลือดเลยแม้แต่น้อย แต่ตอนนี้ ท่านมีค่า อันที่จริงก่อนที่จะได้พบท่าน ข้าไม่เคยเชื่อในความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะความรักใคร่ความเป็นมิตรหรือความเสน่หา ข้าไม่เคยเชื่อเลยแม้แต่เรื่องเดียว จนกระทั่งได้พบท่าน ข้าจึงได้เริ่มเชื่อ ว่าตัวข้าเอง ก็สามารถมีความรักได้เช่นกัน ตาบ้าจิ๋วขอบคุณนะ ท่านขอบคุณข้า ในขณะที่เรียกข้าว่าขนบา ท่านอ๋อง ท่านเริ่มชอบผ้า ตั้งแต่เมื่อไหร่ นับตั้งแต่ช่วงเวลา ที่ท่านช่วยขจัดพิษให้ข้าในคราวนั้น นับแต่นั้นเป็นต้นมา ข้าก็ฝันถึงท่านอยู่เสมอ ในฝันของข้าท่านก็เป็นเช่นนี้ เอาละล่ะ เลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะ ตามร่างกายไม่มีบาดแผลภายนอก และไม่มีร่องรอยของการถูกวางยาพิษ บริเวณท้อง ถูกของมีคมแทง เห็นได้ชัดว่าเป็นบาดแผลชะกันจากกระบี่ เรื่องนี้เป็นตายเท่ากัน ท่านต้องรอบคอบกว่านี้ ประเด็นนั้น
ข้าคิดไว้แล้ว เช่นนั้นทำไมไม่ลองผ่าพิสูจน์ศพดูล่ะเผื่อว่าจะพบเบาะแสอะไรบ้าง ข้าเพิ่งตรวจสอบดู ไม่มีเบาะแสอะไรเลย บาดแผลชะกันเกิดจากของมีคม หรือว่า จะไม่มีเบาะแสอื่นเหลืออยู่เลย วิธีการฆ่าตัวตายของพระสนมเต๋อแตกต่างจากอันหนิง วิธีการของอันหนิงเต็มไปด้วยลูกไม้ เผยให้เห็นจุดบกพร่องมากมาย แต่คนอย่างพระสนมเต๋อด้วยวิธีการที่เรียบง่ายและโหดเหี้ยม กลับไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย การจัดฉากที่เรียบง่ายและโหดเหี้ยมเช่นนาง ช่างยากที่จะไขปริศนาจริง ในเมื่อท่านรู้อยู่แล้วทำไมท่านถึงยังบอกว่า มีเวลา3 วัน ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน การทำเช่น The นั้น film ไม่ was เท่ากับว่าท่านกำลังเอาตัวเองไป translated and narrated Duni. by M Media. ๆ ข้อเท้านางตรงนี้ ผีเสื้อ หากข้าจะไม่ผิด อันหนิงก็มีรอยแบบนี้เช่นกัน นี่อาจเป็นเบาะแสให้เรา ท่านหมายความว่า คนในองค์กรนี้ ต่างก็มีรอยสักผีเสื้อนี้ทุกคน ฝ่าบาทดึกมากแล้วอย่าทรงหักโหมพะวรกายเลยเพคะ ห้องเฮาทรงได้ยักแล้ว ต่อไปเรื่องเตรียมยาบำรุงให้เป็นหน้าที่ของข้ารับใช้เถิด ส่วนเรื่องที่ฝ่าบาทโปรดเสวยนั้น มีเพียงหม่อมฉันที่รู้ดีที่สุด พวกข้ารับใช้เหล่านั้น จะไปรู้อะไรได้ เดี๋ยวไรสิห้องเฮาก็ทรงเข้าใจความรู้สึกของข้าดีที่สุด ฝ่าบาท หม่อมฉันสังเกตว่าช่วงนี้ฝ่าบาทบรรทมไม่หลับ เป็นเพราะทรงกังวล เรื่องขององค์ชายจิวและภาษายาใช่หรือไม่ องค์หญิงได้สังหารพระสนมเดไปแล้ว นางต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน แต่เรื่องเช่นนี้จะพิสูจน์กันได้ง่ายยอๆเชียวหรือ เมื่อถึงเวลานั้น หากนางบังเอิญสร้าง หลักฐานเท็จที่ยุ่งเหยิงขึ้นมา ฝ่าบาทจะทรงปล่อยนางไปหรือเพคะ ห้องเฮาท่านก็รู้ แม้ข้าจะเป็นผู้ครองแผ่นดินนี้ แต่หลายต่อหลายครั้งข้ากลับไม่อาจทำใจพัฒนา ฝ่าบาทหมายความว่า ชูหยุนเกอได้พบเบาะแสอะไรบางอย่างเข้าจอริงงั้นหรือ องค์ชายจิวเก็บนำเรื่องนี้ไว้ไม่ชิดยิ่งนัก ในเวลานี้ข้าผมจะพบร่องรอยเกี่ยวกับผีเสื้อ แต่ว่ามันคืออะไรกันแน่ข้ายังไม่อาจทราบได้ ดึกมากแล้ว ห้องเฮาท่านควรกลับไปพักผ่อน ใช่ ไปเถิด คิดจะวางแผนการร้ายต่อข้าอย่างนั้นหรือข้าจะทำให้พวกเจ้าทุกคนพบกับจุดจบที่อนาถที่สุด ผีเสื้อ ข้าจะไปหาผีเสื้อได้จากที่ไหน ท่านอ๋อง นี่คือห้องของข้า ข้าจะนอนแล้ว ช่างบังเอิญนัก ข้าเองก็จะนอนแล้วเหมือนกัน ท่านกำลังทำอะไร เลิกพูดแล้วนอนเสียเป็นเด็กดีหน่อย ข้าไม่ต้องการ ปล่อยข้านะ หากท่านยังขัดขืนอยู่แบบนี้ ข้า The ก็ไม่ film แน่ใจ was เหมือนกัน translated ว่าจะทำอะไรลงไปบ้าง and narrated by M Media. เมื่อพิษในกายข้ากำเริบขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า องค์รัชทายาทจะต้องลงมือแน่ พวกเราต้องไม่นั่งรอความตาย พวกเราต้องเตรียมการให้พร้อม วางใจเถิด ข้าครองอำนาจสูงสุดในเมืองหลวง มานานหลายปี ข้ายังพอมีกำลังอยู่บ้าง สมุนไพร2 ชนิดที่หม่อมฉันให้ท่านไปหามาก่อนหน้านี้ ท่านหาพบแล้วหรือยัง ข้ากำลังส่งคน ให้เร่งรุดกลับมาโดยเร็วที่สุด ครั้งนี้ การค้นหาเป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งหมดนี้เป็นเพราะท่านเป็นผู้ที่คาดการไว้ว่า จะต้องมีคนขัดขวางการถอนพิษของข้า ท่านจึงคิดวิธี ใช้สมุนไพรไร้ค่า2 ชนิดนั้น และปล่อยให้เราออกตามหามันอย่างเกริกถึงจะสามารถดึงดูดความสนใจขององค์รัชทายาทและพรรคพวกของเขาได้ทำให้เราสามารถค้นพบยาถอนพิษที่แท้จริง
แล้วอีกนานเท่าไรกว่าพวกมันจะมาถึง 2 วัน ท่านอ๋อง สมุนไพรมาถึงแล้ว สมุนไพรมาถึงแล้ว ยาพิษในตัวท่านรักษาได้แล้วรักษาได้แล้ว เจ้า เป็นอะไรไป ข้าจะจุกภรรยาของข้าไม่ได้เชียวหรือ ไม่ใช่ ท่าน เป็นอะไรไป ข้าจะจูบสามีของข้าบ้างไม่ได้หรือ ผิดด้วยหรือ ค่ำคืนนี้ทุกกำหนดให้เป็นคืนที่ไร้ซึ่งค่าลับไหลหลังจากวันกับดักนี้มานานหลายปีในที่สุดก็ได้เวลาปิดฉากเสียทีองค์รัชทายาทเสด็จมาเยี่ยมโจรแม่ทัพของข้าในยามวิกาลเช่นนี้ไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์อันใดข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเพื่อจะปัญหาให้ท่านแม่ทัพองค์รัชทายาทท่านหมายความว่าอย่างไรข้าคาดว่าท่านแม่ทัพคงจะเกลียดแจ้งชูหยุนเกิดเข้ากระดูกดำแล้วในตอนนี้น้ำทำให้ท่านต้องเสียหน้าต่อหน้าลูกน้องมากมายของท่านแต่นั่งกลับใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายทว่าบางคนนั้นเกิดมาโชคดีที่มีองค์ชายจิ๋วคอยปกป้องดังนั้นท่านแม่ทัพ The film was translated ท่านสนใจจะร่วมมือ and narrated by M กับ Media. ข้าหรือไม่ ท่านอ๋อง ท่านเชื่อใจหม่อมฉันหรือไม่ เจ้าคนซื่อ หากข้าไม่ไว้ใจเจ้า ข้าจะอุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจส่งคนเหล่านี้ ไปตามหาสมุนไพรที่เจ้าต้องการได้อย่างไร ท่านอ๋องโปรดวางพระทัย ยาที่หม่อมฉันปรุงขึ้น รับรองว่าจะช่วยกระตุ้น พิษในร่างกายของท่าน แล้วขับมันลงไปที่ขาของท่าน เพียงแต่ว่าขาของท่าน อาจจะไม่สามารถยืนได้ในระยะนี้ค่ะ ยุนเกอ หากนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องทำ ข้าก็พอใจมากแล้ว ทุกอย่างภายนอกพร้อมหมดแล้ว เริ่มกันเถิด กุญแจดอกนี้เองที่นำข้ามาที่นี่ ยามนี้กุญแจออกเดียวกันนี้ น่าจะส่งข้ากลับไปได้ แต่ข้าเพียงแต่อยากจะอยู่เคียงข้างท่าน องค์รัชทายาททุกสิ่งที่ท่านกล่าวมาล้วนเป็นความจริงยอมได้คนของข้าได้ล้อมโจรท่านของข้าไว้แล้วทว่าคนของข้าคงไม่เก่งกาจเท่าคนของท่านของข้าหากต้องสู้รบกันข้าเกรงว่าเราอาจเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เช่นนั้นองค์รัชทายาทท่านหมายความว่าท่านประสงค์จะให้แม่ทัพผู้นี้ช่วยเหลือท่านหรือฮะท่านแม่ทัพเต็มใจองค์รัชทายาทหากแม่ทัพผู้นี้ช่วยเหลือท่านข้าจะได้สิ่งใดเป็นการตอบแทนวันหนึ่งหากข้าได้ของรักท่านจะต้องเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งอาณาจักรลิงอย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นเมื่อท่านของก้าวถูกโค่นล้มชูหยุนเกอจะไม่ตกอยู่ในกำมือของท่านหรอกหรือตกลง เมื่อท่าน The ตื่น film ขึ้น was มา translated ข้าจะบอกความลับ and เรื่องหนึ่งกับท่าน narrated by M Media.
ชูลั่วเอียนเจ้าเข้ามาได้อย่างไร ชูอวินเกอร์ ในงานเลี้ยงเทศกาลไหว้พระจันทร์เจ้าทำลายชื่อเสียงของข้าจนย่อยยับ วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าถูกทุกคนรังเกียจ ชูลั่วเอียน การถูกใช้เป็นหมากเบี้ย เจ้ามีความสุขนั้นหรือ อย่าได้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในกำมือของเจ้า ชีวิตของข้าชีวิตของชูลัวเยียน อยู่ในกำมือของข้าเอง ที่แท้เจ้าก็คือผู้ส่งสารผีเสื้อ ชื่อนั้นข้าชอบมัน ข้าสงสัยนัก ว่าเจ้าใช้วิธีใดถึงทำให้พระสนมเต๋อยอมทำตามคำสั่งเจ้า ที่แท้พวกเจ้าก็สมคบคิดกัน คราวก่อน เจ้าโชคดีที่รอดมาได้ แต่คราวนี้ โชคของเจ้าจะหมดลง เจ้าคนเดียวเนี่ยนะ ชูอวินเกอร์ ข้ารู้ว่าเจ้ามีลูกไม่แพรวๆแต่เมื่อเผชิญกับวรยุทธ์ที่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่นับว่ามีค่าอันใด ชูลั่วเอียน ดูให้ดี ที่นี่คือจวนขององค์ชายเก้า เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงมาอาละวาดที่นี่ ไม่กลัวหรือว่าองค์ชาย จะฉีกร่างเจ้าออกเป็นชิ้น ส่วนท่านอองจิวหรือ จะตะโกนก็เชิญ ลองดูสิว่าจะมีใครมาช่วยเจ้าได้ไหม ๆ เจ้าทำอะไรลงไป เจ้าเพียงต้องรู้ไว้ ว่าวันนี้ข้าชูลั่วเยียน มาที่นี่เพื่อทำลายชื่อเสียงของเจ้า ต่อหน้าลิงจิ๋วเซียว หุบปากเน่าๆของเจ้าเสีย พวกเจ้าสองคน ยืนบื้ออยู่ทำไม ลงมือ ชูอวินเกอร์ อย่าเพิ่งได้ใจไปหน่อยเลย วางเข็มเงิน ในมือเจ้าลง มิเช่นนั้นข้าจะฆ่าหลิงจิ๋วเซียวเสีย หากเจ้ากล้าแต่ต้ององค์ชาย แม้แต่เส้นผมเพียงเส้นเดียว ข้าจะทำให้เจ้าต้องตายอย่างทรมานที่สุด ชูอวินเกอร์ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน เจ้าก็เป็นเพียงคนหนึ่งที่อาศัย การคุ้มครองจากท่านของจิ๋วมาอาละวาดในแคว้นหลิง ในเมื่อตอนนี้ท่านองจิ๋วอยู่ในกำมือข้าแล้ว เจ้ายังกล้าข่มขู่ข้าอีกหรือ ช่างหน้าขันสิ้นดี ข้าชูหยุนเกอ อาจจะทำอะไรคนอื่นไม่ได้มากนัก แต่การจัดการกับเจ้าชูลั่วเอียน นั้นเกินพอ หากเจ้าก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียว ข้าจะเชือดคอหลิงจิ๋วเสียทันที อีกอย่างก่อนที่ข้าจะตาย ได้ลากท่านอ๋องจิ๋วผู้โด่งดัง ไปกับข้าด้วย ก็ถือว่าไม่ขาดทุน หยุด หากเจ้าไม่อยากให้ข้าทำร้ายหลิงจิ๋วเซียว ก็ยังพอจะเจรจากันได้ แค่เชื่อฟังข้า แล้วข้ารับรอง ว่าข้าจะไม่แตะต้องแม้แต่เส้นผมของท่านอ๋องจิ๋ว เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร จงทิ้งเข็มเงินในมือเจ้าลง แล้วเปลื้องผ้าออก อะไรนะ สตรีที่ทำตัวสัมสอนเช่นเจ้า ยอมต้องคาดหวังให้ผู้อื่นเปลื้องผ้าออกอยู่แล้ว ชูลั่วเอียน อย่าได้ใจให้มากนัก เจ้าจะถอดหรือไม่ถอด ดูเขาสิ ขยับตัวไม่ได้แม้แต่น้อย คงกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตสินะ บอกข้ามาสิ หากในตอนนี้ข้าฝังมีดลงไปในหัวใจของเขา เขาจะรอดหรือไม่ หากเจ้าไม่อยากเห็นภาพที่น่าเวทนาเช่นนั้น ก็จงเปลื้องผ้าให้ข้าเสีย ไม่ถอดหรือ เช่นนั้นข้าจะลงมือแล้ว หยุด ได้ ข้าจะถอดมันออก ยอมเชื่อฟังแต่แรก ไม่ดีกว่าหรือ ชูหยุนเกอ เกมเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ยังมีความสนุกรออยู่อีกมากเลือดพิษถูกขับออกมาหมดสิ้นแล้ว นั่นเป็นเรื่องดี ท่านอ๋อง
หยุนเกอ เราทำสำเร็จแล้ว ในครั้งนี้ ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้ ท่านอ๋อง เพียงแต่ว่าขาของข้าไร้ความรู้สึก ขาของท่าน เรายังคงหาวิธีทางอื่นได้ เราทำสำเร็จแล้วในการถอนพิษให้ท่านครั้งนี้ ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้ ท่านอ๋อง ท่านอาก้ายังคงสบายดีอยู่ได้อีกเดียวก็คงไม่แล้ว The film was translated and narrated by M Media. ท่านองเก้ามิโรท่านอาก้านี่ท่านถึงขั้นต้องคอยหลบอยู่หลังสตรีแล้วหรือ อย่างไรเสียก็ยังดีกว่า องค์รัชทายาทที่พาฝูงหญิงสาว มาสร้างความวุ่นวาย ข้าจะพึ่งพาใครนั้นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ ในวันนี้ข้าต่างหากที่เป็นฝ่ายชนะ คนของเจ้าหยุดมันไม่ได้หรอก จริงเสียด้วย ดังนั้นข้าจึงได้เชิญผู้ช่วยจากภายนอกมา ลีเจิ้นใช่ไหม สมกับที่เป็นท่านอาก้าจริงๆ การได้พูดคุยกับคนฉลาดช่างได้เหลือเกินทว่าท่านคงเหลือโอกาสนี้มากแล้ว องค์รัชทายาทกำลังจะสื่อว่า ตัวท่านเองกำลังจะตาย จึงไม่มีโอกาสได้สนทนากับท่านอ๋องอีกแล้วงั้นหรือ ชูยุนเกอทำไมข้าถึงไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยนะ ว่าเจ้าฝีปากกล้าถึงเพียงนี้ข้าจำได้ว่าแต่ก่อนนั้นเจ้าเป็นเพียงผู้ที่มีความรู้ด้านการแพทย์ทั้งโมกเข้าบ้าปัญญาพลักเล้าและอ่อนแอยามเมื่อเผชิญกับความยากลำบากยามเมื่อเผชิญกับอุปสรรคเจ้าทำได้เพียงท้ายนี้เช่นเดียวกับที่เจ้ากำลังทำอยู่ในตอนนี้ข้าสงสัยนักว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เจ้าเริ่มเปลี่ยนไปให้ข้าคิดดูหน่อยตั้งแต่ที่เจ้าเอาชีวิตรอดมาจากลานประหารนั่นสินะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปแต่ถึงเพียงนี้ หรือว่าองค์รัชทายาทผู้นี้จะค้นพบอะไรบางอย่างเข้าแล้ว ทหารคุมตัวพวกเขาไปพะยะค่ะจิวเซียวเจ้ามีคำสั่งสุดท้ายหรือไม่ ผู้ที่ปรารถนาให้ข้าตายมีอยู่มากมาย แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาทั้งหมดต่างต้องตายด้วยน้ำมือข้า นั่นมันเรื่องในอดีตวันนี้ข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสความรู้สึกของแกต้องตายด้วยน้ำมือผู้อื่น นั่นขึ้นอยู่กับว่าองค์รัชทายาทจะมีความสามารถถึงเพียงไหน ทหารลิงจิวเซียวคิดก่อน The บท film was translated and คนในชวนเอาจริง narrated ทุก by คน M Media. สังหารในซิมไม่ให้รอดไม่ต้องเป็นแม้แต่คนเดียว ท่านแม่ทัพ ท่านกำลังรนหาที่ตายอยู่ เจ้าเคยชินกับการวางอำนาจบาดใหญ่ถึงเพียงนี้เชียวหรือลิงจิวเซียวคนของเจ้าที่อยู่ด้านนอกทุกเราควบคุมไว้หมดสิ้นแล้ว ท่านทำอะไรกับคนของข้า วางใจเถิดส่วนสุนัขรับใช้ที่น่าสมเพชพวกนั้นข้าจะไม่ละเป็นแม้แต่ตัวเดียวพวกมันทั้งหมดจะต้องถูกฝังไปพร้อมกับเจ้า องค์รัชทายาทพระองค์ช่างโหดเหี้ยมอมหิตนัก ไม่กลัวกฎแห่งกรรมบ้างหรือ นับแต่โบราณผู้ชนะคือราชาผู้แพ้คือโจรในบรรดาผู้ที่ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ใครบ้างที่ไม่มีกองกระดูกบูหลัง สำหรับผู้อื่นเบื้องหลังมีซากศพกองพะเนิน ส่วนท่าน แต่นี่คือซากศพของผู้อื่นทั้งสิ้น ทิ้งตอนนี้แล้วลิงจิวเซียวเจ้ายังจะเล่นลิงกับข้าอยู่อีกหรือ
มันยังมีประโยชน์อันใดอีก ท่านวางแผนการและใช้เล่ห์เหลี่ยมสุดท้าย กลับกลายเป็นการทำเพื่อผู้อื่น เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว วันนี้เจ้าลิงจิวเซียวไม่ว่าอย่างไรก็ต้องตายท่านแม่ทัพสังหารเขาเสียท่านจะเป็นวีรบุรุษของเจ้าลิงเราเจ้ากล้าดียังไงถึงได้ทรยศข้าจะสังหารเจ้าองค์รัชทายาทข้าต้องขออภัย หลิงจิ๋วลูก เจ้ามองไม่ออกหรือลีเจิ้นเขาเป็นคนของฝ่าบาท เจ้าเป็นคนของฮ่องเต้ ข้าบอกเจ้าไปนานแล้ว เจ้ามีแต่จะทำประโยชน์ให้ผู้อื่น ข้าทำเรื่องมีอย่างละที่สุดฮ่องเต้ไม่มีทางรู้เรื่องนี้ได้ คนโง่พระสนมเต๋อและฮองเฮาต่างก็เป็นคนสนิทที่สุดของฝ่าบาท ในเมื่อมีรอยปาดรูปผีเสื้อที่ชัดเจนขนาดนั้น พระองค์จะทรงไม่สังเกตเห็นได้อย่างไร ฮ่องเต้นั้นทรงปรีชาเดิมที่พระองค์เพียงแค่คิดว่าพระสนมเต๋อและคนอื่นๆล้วนเป็นคนขององค์ชายชิวแต่หลังจากเหตุการณ์คราวก่อนในที่สุดพระองค์ก็สรุปได้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นแผนการสมคบคิดขององค์รัชทายาทดังนั้นฮ่องเต้ทรงรอให้ข้ากับท่านองค์จิวสู้กันจนบาดเจ็บสาหัสทั้ The งคู่ film ก่อน was จะปรากฏตัวออกมาสินะ translated and ฮ่องเต้เดิมที่ narrated by ทรงเกรงว่าจะพลาด M โอกาส Media. จนสุดท้ายจะเป็นการปล่อยสื่อเข้าป่าแต่ถ้าว่าองค์รัชทายาทกลับมาหาข้าด้วยพระองค์เอง คนโง่ พระเจ้าองค์การจากฮ่องเต้วันนี้องค์รัชทายาทเข้ากบฏองค์ชายที่กล้าหาญบุกเข้าสนามรบเพื่อล้างมนทินและกำจัดศัตรูและในท้ายที่สุดพระองค์และองค์รัชทายาทก็สิ้นพระชนม์พร้อมกัน เจ้ากลัวหรือ การได้ตายไปพร้อมกับท่านอ๋อง ข้าหยุนเกอไม่นึกเสียใจเลยในชาตินี้ หลิงจิวเซียว การได้ตายไปพร้อมกับชูหยุนเกอนับเป็นโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตข้าแล้ว จิ๋วเซียว จิ๋วเซียวท่านเป็นอย่างไรบ้างจิ๋วเซียว วางใจเถิด เราจะไม่ตาย ทำไม เพราะพี่ชายของข้าฝ่าบาททรงไม่ยอมให้ข้าตาย เจ้ามี สิ่งที่เขาต้องการอยู่ในมือ ตราประทับฮ่องเต้ อะไรนะ ตราแผ่นดินอยู่ในมือของเจ้าหรือ ในตอนนั้นฝ่าบาททรงโปรดปรานข้า ดังนั้นเมื่อพระองค์ทรงพระประชวร พระองค์จึงทรงมอบตราประทับฮ่องเต้ให้แก่ข้า ที่แท้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ แม้ฮ่องเต้จะริบอำนาจทางทหารของท่านไป แต่เขาก็ยังไม่กล้าแต่ต้องตัวท่าน เช่นนั้น เราควรทำอย่างไรกันดี หยุนเกอกุญแจอยู่ที่ไหน ไม่ ข้าจะไม่ท หยุนเกอเชื่อฟังเสีย รับกุญแจไป ำ ข้าโยนมันทิ้งไปแล้ว จิ๋วเซียว ข้าบอกท่านแล้ว ในชาตินี้ ข้าตั้งใจแน่วแน่ว่าจะอยู่เคียงข้างท่าน ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย ข้าจะอยู่กับท่านตลอดไป The film was translated and narrated by M Media.
จิ๋วเซียว ในชาตินี้ เราจะร่วมเป็นร่วมตายกัน ในชาติหน้า เราจะได้ครองคู่กันอีก ได้ ช่างน่าซาบซึ้งใจยิ่งนะ เสด็จพ่อ ผู้คนมักกล่าวกันว่า แม้แต่เสือยังไม่กินลูกตัวเอง แต่ท่านกลับวางแผนเพื่อทำลายลูกในไส้ของตนเอง ท่านมันยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ลินจิวเซียว ในราชวงศ์ของเรา มีได้เป็นเช่นนี้มาตลอดหรือครอบครัวความรักท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่เล่นๆเท่านั้น อย่าบอกนะว่าท่านไม่รู้ เจ้า เขาไม่รู้หรอก นั่นเป็นเพราะ เขามีข้าคอยรักเขา ข้าสามารถมอบความรักทั้งหมดที่เขาปรารถนาให้เขาได้ ข้าคือภรรยาของเขา มอบความรักที่เขาต้องการให้แก่เขา ส่วนเจ้าที่คอยวางแผนร้าย เจ้ามันก็แค่คนโดดเดี่ยว เจ้าไม่มีอะไรเลย เราให้ฝ่าบาททบทวนดูเถิดว่าเป็นเมื่อไรกัน ที่เจ้ากลายเป็นคนน่าสนใจถึงเพียงนี้ คงจะเป็น ตั้งแต่ตอนที่เจ้าสังหารพระสนมของลีเจนสินะเชื่อหรือไม่ เจ้าพูดอะไรของเจ้าน่ะ อย่าได้ใจร้อนไปเลยฝ่าบาทเพียงแค่ตรัสไปเรื่อยๆเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งกุญแจดอกที่เจ้าเพิ่งเอ่ยถึง มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของเจ้าหรือไม่ หรือว่า มันซุกซ่อนความลับที่ไม่อาจเผยถึงเอาไว้ ใช่ นั่นคืออาวุธลับของเรา ในยามคับขัน มันจะทำให้ท่านตั้งตัวไม่ติด เล้งจิวเซียวเจ้าคิดว่าฝ่าบาทเป็นคนโง่เขลาหรืออย่างไร คิดจะพลิกสถานการณ์งานหรือ น่าเสียดายที่เจ้าไม่มีวันได้ทำเช่นนั้น เพราะว่าพวกเจ้าทั้งสองคนกำลังจะตายในไม่ช้า หากเราตาย ท่านจะไม่มีวันรู้ว่าตราประทับฮ่องเต้อยู่ที่ไหน จิ๋วเซียว ตราแผ่นดินอยู่ที่ใด เจ้าคิดว่าข้าจะบอกเจ้าหรือ นั่นสิฝ่าบาทเกือบลืมไปเสียสนิทเล้งจิวเซียวเจ้ามันเป็นกระดูกชิ้นโตที่เคี้ยวยากจริงๆ เรื่องนี้คนทั้งควายเล้งทางรู้กันดี แต่เจ้าอย่าได้ลืมไปว่าเจ้าไม่ได้ตัวคนเดียวที่ทำไปแล้ว ถูกต้อง เจ้าพบรักเธอแล้ว แต่ในเวลาเดียวกัน เจ้าก็ได้พบจุดอ่อนของตนเองเช่นกัน เจ้าอาจไม่กลัวความตายชั่วบิงเกอร์น้ำไม่กลัวมันหรือ The film was translated and narrated by M. Media. ข้าไม่กลัวหรอก จริงอยู่ความตายไม่ใช่เรื่องน่าสะพรึงตัว แต่ในโลกใบนี้ยังมีสิ่งต่างๆที่น่าหวาดกลัวกว่าความตายเป็นหมื่นเท่า โดยเฉพาะกับสตรี สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นไม่ใช่แค่ความตาย เจ้ากำลังจะทำอะไร ไม่เห็นจะมีอะไรเลยข้าเพียงแค่อยากให้ชัวบิงเกอร์ได้สัมผัสสิ่งที่น่าสะพรึงตัวยิ่งกว่าความตาย เจ้ากล้าหรือ เจ้าคิดว่า มีสิ่งใด ที่ข้าไม่กล้าทำอย่างนั้นหรือ ชัวบิงเกอร์เจ้าคิดว่าเข็มในมือของเจ้าจะยังช่วยเจ้าได้อยู่หรือข้าไม่ใช่คนโมกเขลาเช่นองค์รัชทายาทอีกอย่างต่อให้เจ้ามีเข็มต่อให้เจ้ามีจริงๆพวกมันก็ไม่มีทางรับมือคนของข้าได้ชัวบิงเกอร์ดูสิข้าเตรียมสิ่งนี้ไว้เพื่อเจ้าโดยเฉพาะ เจ้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทนรับมันไว้ เจ้าไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่น้อยที่จะขัดขืนใช่ เจ้าเองก็รู้วิธีใช้พิษไม่ใช่หรือแต่จงอย่าลืมพิษในตัวของเล้งจิวเซียวก็เป็นข้าเช่นกันที่เป็นคนวางความรู้เรื่องพิษของข้าย่อมไม่ได้ไปกว่าเจ้าแน่นอน และคนทั้งสองที่อยู่เบื้องหลังข้าพวกเขาถูกเล็งมาโดยทิศพวกเขาจึงมีภูมิคุ้มกันต่อพิษทุกชนิด น่ารังเกียจ เจ้าได้ข่าวว่าคนซาลิวอย่างนั้นหรือคำพูดไร้ค่าและไร้ความหมายเช่นนั้นจะมีผลอะไรกับข้าได้กันเล้งจิวเซียว
ข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายฟ้าแผ่นดินอยู่ที่ใด อย่าบอกเขา อย่าบอกเขา ดำที่ข้าตั้งใจจะจัดการเรื่องนี้ด้วยวิธีที่นุ่มนวลกว่านี้แต่เจ้ากลับไม่ยอมร่วมมือเช่นนั้นก็อย่าได้โทษข้าที่ต้องทำตัวโหดเหี้ยม ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ลิงทิวเซียวถึงเมื่อครู่นี้เจ้าของคุณเคยเป็นอย่างดีใช่หรือไม่ The film was translated ถูกต้องแล้ว and narrated by ชื่อโอบิง M. เกิดกว่าถูก Media. ต้องนั่นคือสมุนไพรรวินราตรีตามปกติแล้วทันทีที่เจ้าสูดดมกลิ่นนี้เข้าไปพิษในตัวจะกำเริบขึ้นในอีกไม่ช้าและเมื่อครู่นี้เจ้าได้สูดดมสมุนไพรรวินราตรีที่มีความเข้มข้นส่วนเข้าไปประกอบกับพิษในตัวเจ้าที่กำลังกำเริบในตอนนี้ข้าบอกเจ้าได้เลยโดยไม่ต้องกล่าวจริงๆว่าพิษที่กำเริบในครั้งนี้หากไร้สัญญาถอนพิษเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ปล่อยนางไป ท่านอ๋อง ลิงทิวเซียวร่างกายของเจ้าในเวลานี้เต็มไปด้วยที่ตรายขึ้นอยู่แล้วไม่มีทางรักษาทว่าข้ามีสิ่งนี้ยาถอนพิษสำหรับพิษของท่านเพียงแค่ท่านยอมมอบตราประทับของเต้มาข้าจะไม่เพียงมอบยาถอนพิษให้ท่านแต่ข้ายังจะปล่อยนางไป อย่าได้หลงเชื่อมัน ทำไมข้าต้องเชื่อใจเจ้า ถ้าเป็นคนรักษาคำพูดเสียที่ไหนแต่หากไม่เชื่อใจเขาแล้วท่านจะมีทางเลือกมือดีหรือ ข้าเชื่อใจท่านได้ แต่ข้ามีเงื่อนไขข้อหนึ่ง ปล่อยตัวชูหยุนเกิดก่อน ท่านอ๋อง ท่านมีสิทธิ์อันใดถึงคิดว่าตนเองมีอำนาจมาต่อรองเงื่อนไขกับข้า เพราะพวกเรายอมแตกดับดังหยกที่แหลกสลาย ดีกว่าจะอยู่อย่างสุขสบายในฐานะกระเบื้องที่ไร้ค่า ข้าไม่อาจสังหารพวกเขาได้ แต่ข้าสามารถปิดชีพตนเองได้ทุกเมื่อ หากท่านบีบบังคับให้หยุนเกิดต้องตาย ข้าก็จะขอตามนางไป ท่านจะไม่มีวันได้ครอบครองตราประทับฮ่องเต้ในชาตินี้ เจ้า จะต้องเป็นฮ่องเต้ที่ไม่ชอบทำไปตลอดกาล ปล่อยนางไปเลือกผู้จะไร้สาระเสียทีตราประทับของเตอยู่ที่ใด ข้าต้องรู้ก่อนว่าฝ่าบาททรงถูกพิษ ชนิดใดอยู่ นาเล่มแผ่นวัน งานเลี้ยงพันวัน พิษนี้พรหมขึ้นจากยาวิญญาณหลอนโมเลกุลเยอะแข็งยาดิกายาวิญญาณมรกตและใบวิญญาณสมุนไพรทั้งห้าชนิดนี้ เหตุใดจึงเรียกว่างานเลี้ยงพันวัน ทิศนี้ต้องใช้สมุน The ไพร film ทั้ง was ห้าชนิดนี้ translated นำไปแช่ and narrated ใน by น้ำข้าง M. วิญญาณของยา Media. วิญญาณราตรีเป็นเวลา49 วันก่อนจะนำไปใช้หลังจากได้รับพิษไปแล้วผู้ถูกพิษจะต้องสัมผัสกับกลิ่นของยาวิญญาณมรกตทุกเดือนหากทำเช่นนี้ต่อเนื่องกันครบ 1,000 วันพิษจะซึมลึกเข้าสู่ไขกระดูก เช่นนั้น สมุนไพรวินราตรี คือสิ่งที่กระตุ้นพิษในพระวรกายของฝ่าบาทใช่หรือไม่ ถูกต้อง จะรักษาได้อย่างไร การนำยาวิญญาณราตรีไปแช่ในน้ำข้าววิญญาณของสมุนไพรทั้ง5ชนิดนี้เป็นเวลา49 วันเพื่อสร้างยาถอนพิษให้ผู้ถูกพิษดื่มกินซึ่งจะสามารถถอนพิษได้จนหมดสิ้น ง่ายเพียงนั้นเชียวหรือ ย่อมไม่ใช่อย่างนั้นทั้งตัวพิษและยาถอนพิษ
จำเป็นต้องใช้สมุนไพรทั้ง5ชนิดนี้ที่เก็บเกี่ยวในปีเดียวกันและในเวลาเดียวกัน ท่านหมายความว่า ยาถอนพิษและตัวพิษ ถูกปรุงขึ้นมาพร้อมกันหรือ แล้วเหตุใดถึงต้องได้รับพิษมาเป็นเวลานานเช่นนี้ เพราะยาถอนพิษใช้สมุนไพรเหล่านี้ในส่วนที่มีอนุภาครุนแรงที่สุดในขณะที่ตัวพิษถูกนำมาเคี่ยวรวมกัน นั่นหมายความว่า ในโลกใบนี้สิ่งเดียวที่สามารถรักษาพิษของลิงจูเซียวได้คือยาถอนพิษที่อยู่ในมือข้า ตราบใดที่ท่านอ๋อง บอกที่ซ่อนตราประทับฮ่องเต้แก่เจ้า เจ้าจะมอบยาถอนพิษให้เราใช่หรือไม่ ข้าสัญญา จิ๋วเซียว ไม่เป็นไร ข้าจะบอกท่านเอง ตราประทับฮ่องเต้อยู่ที่ รับกุญแจไปแล้วรีบหนีไปเสีย หากเจ้ายังอยู่ที่นี่ เจ้าจะมีแต่เป็นภาระให้ข้า ตราประทับฮ่องเต้อยู่กับข้า เขาไม่กล้าทำร้ายข้าหรอก ไป จิ๋วเซียว ลาก่อน ลาก่อน ในเมื่อเจ้าไม่ยอมให้ข้าอยู่อย่างสงบสุขข้าก็จะทำลายเจ้าเสียเพราะมังคีมันเดียว The film was translated and narrated by M Media. ไม่ จิ๋วคนบ้า อย่าตายนะ อย่าตายนะ ในปี 2023 หน้าป่าภายนอกเมืองหลวง กุญแจออกนี้ เหตุใดจึงเหมือนกับ ดอกที่อยู่ในมือข้า หรือว่า ข้าจะทะลุมิติใหม่อีกครั้ง เจ้าคิดว่ามันเป็นเหมือนฝนเดือน 6 ที่จะตกเมื่อไหร่ก็ได้งั้นหรือ คุณหนู ท่านอ๋องจิว ไม่ทราบว่าที่นี่คือที่ใดหรือเจ้าคะ